สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. 中夢摸幾到沙據那灣子睇到鐵腰到咗俾雪流最流老說到沙လုံးđầu俾喺檸檬พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์แค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อทุกคนเร็วๆทุกคนเก็บของเร็วๆแผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนเก็บของไปไหนพี่เนี่ยพี่ดูในข่าวเขาทำคลิปมานะว่าจังหวัดเราเนี่ยแผ่นดินจะไหวพี่ยังไม่มีแฟนเลยเนี่ยกลัวตายมากเลยเนี่ยไม่อยากตายเอ้าพี่ไปฟังข่าวปลอมมาอีกแล้วเหรอทำไมพี่ไม่ไปดูข้อมูลแผ่นดินไหวที่แอป Earthquake หรือว่า Thai Disaster Alert เขาบอกข้อมูลหมดเลยว่าสถานการณ์แบบไหนระดับไหนต้องทำตัวยังไงบ้างอีกอย่างถ้ามือถือพี่ไม่มีเน็ตเนี่ยเขาจะมีเซลล์บอร์ดแคสส่งข้อความแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์พี่โดยตรงเลยพร้อมข้อปฏิบัติด้วยเหลือแค่พี่ปฏิบัติตามนั่นแหละ
ใจเย็นๆลงละ ขอบคุณมากไอ้น้อง โอเค รู้ทันสาธารณภัยห่างไกลความเสียหาย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคาร โดยมูลนิธิรักป่าน่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนาม นันทศิษย์ป่าคาร อันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่าน ภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียร รถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทย พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน ความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่าน เทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคต น่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทอง เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสารสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศ การเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมือง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยรักชาติไทยใส่ใจโลกนี่คำขวัญวันเด็กปีนี้นี่นา แล้วเราจะไปเล่นเต้นเที่ยวที่ไหนกันดีอะมาที่นี่เลยจ้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญน้องๆหนูๆร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 เวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยง กิจกรรมตอบคำถามเล่นเกมลุ้นรับของรางวัลมากมายแล้วพบกันนะคะ cái bảo chế chua thế kiếm ba đông đảo cho một trái không món nhà họ sẽ thêm bát thong là sẽ thêm bát bít trong bát có một trái bảo có lúc chế chua không món tàu bao giờ nhà họ ít dùng có một bảo có nhà họ application support cho line support cho tàuแล้วก็อยู่หมู่ถอก็รอพสตสถานีอนามัยลอนแต่จะเจชั่วเป๋าเจ้าก็ละเตาเท่าก็จังผู้สต้องหมู่ถอเป๋าเนี่ยเขาสปสช1330กูเตาเทียก็จะสีก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนและจะต้องดาวอวนบัตรชื่อไทยวัวเจ้าก็ม่วงไม่เล่นบัตรก็ไปดูจะมันเจเจ้าต่อจะเช่าวัวไฮตาลสนยังก็สับปอมุสีหรือรู้เจชั่วว่ารู้เชิญย่อจินยาเจริญก็แดนเดาเจก็ยกจุงมูถอแดนเดาแหล่งเป้าก็แต่ตูจือเจตูเขารอตูรอปานเดียรอแล้วจะจันเดาเช่าเจเดาเถงได้เที่เราแต่ซ้อว่ามั่วเชิญย่อเขาแดนเดารู้เชิญย่อยกจุงย่อเขายิ่งถ้าจะว่ารู้เจชั่วเดาใช้หัวก็เที่ยวยถอเป้ารู้เจชั่วเดาเตา
จอหนูจื้อคณะรัฐมนตรีเตามั่วมติเถ่านุติเน่งเก่าจั่วลูกเก่าคลีนดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าช่างกวดเล่งมั่งเกล่าเต้งเหม่งสถานะหาสัญชาติจัวจอตัวเองคือย้อจัวหูเตเฉอไทยเจ้าเลจู้ใจมาตราเก่าช่างแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองชงอ้อเช้งจื้อปัวเน่งเก่าอ้อจัวจอตัวเองคือจึงกังลุย้อจัวหูเตเฉอไทยเด่นเดลูเหล่าหามั่วทะเบียนประวัติเจ้าเก๋เจ้าใจมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองอย่างเจ้าเก๋เจ้าใจเตาหาเจ้าเลจู้ใจมาตราชังทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติชงอ้อเช้งจื้อปัวยีจอตัวเองคืออยู่จัวหูเตเฉอไทยคือมั่วเล่งจื้อรอชื่อเล่งหน้าย้อจัวหูทะเบียนประวัติบุคคลคือจื้อมั่วสถานะทางทะเบียนมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสัญชาติไทยเตาย้อนย้อจัวตัวเจ้งกรุงเทพจีนเต้าเต๋อเตาจวนเต๋อสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองหวยย้อนย้อจัวหรือลู่เสงจีนเต้าเต๋อถอเตาจวนเต๋อนายอำเภอเจ้าเลขอเชอกือยุ่งย้อเจ้าเลนูฮะชื่อเหอราชการภายในนุติเนงเกาจัวลู่เจ้าลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าจงเหงสัญญาณมงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนัวหลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุมเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วโอ้ยจอปังฟัวอาองพีเอ็มอ้อจุดจื้อจอการลูเหล่าเดาฮาอาขอมัวเกยเลยยอเกอvì mua kẹt lỡ chứ hà lỡ lông cua khai dạ lo sư lỡ la lỡ tê ua chua mua tăng sữa tờ giang mông chua sông tu thầu cơ cho cán lưu ua tén mèn chua sữa lờ dù sức hờ lờ cứ bấy sữa lờ dúa tao sức cổng tê chót lỡ lông báo lưu sứ viết thì khí thải phao tê muốn lông cua lưu ua chí của nhang của cừ chót lỡ mót lông báo lưu pu cha ha sư băng tí thái sủa tàu cô do bùn chua khó từ ha ca chua chó nụ chữ phố chua rong sốt lờ sứ bán chuột ua tàu do sứ cồng tê chót lỡ bé cha lê tàu phố chua rong lụ ua bang đầu núa sự tống chua sang xua hủ tế chờ thai đầu lú xén trăng mài lú sư hở hà lù mông inu bê hà o già giáng sơn chú bê hà thầu sư hở chứ tén chú trao tén giáng trồng đu bê hà thầu sư hở cầu sang tén chú cầu gì tén trang tờn đầu sang em tê ý chén plau bùa sang chậu trao kHz đầu núa mông do bê lù mông suốt lờ so cán nông tàu nhớ rong ý chồng nạtจะกึ่งนิ่งจางสวดเล่าจัวนูวันพฤหัสบดีนูตีอีลุอีลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวนูนวลย่างจัวลุอ้อลีสาเก่าเป้ตูจ้ากือกังนูนัวยอมบัวปีกีย่างจัวลูอ้อลีสาเก่าเปล่าตูจ้าคือกังปีกียอนาจัวชงหนัวยอเน่งชงเดาหนัวกูยอจัวเสงว่าง
dòng xa trọc ăn tròn đủ sự tông chùa hà lù mong đảo lũ xến trên mày tuần giữ y chồng nạ chứ cứ đi nính chàng suốt lờ mà uốn đế núa trăng tàu chùa suốt lờ tàu bao hà tà tàu núa cú chùa câu lũ xua chỉ kia chùa suốt lờ tàu nó sư ê thó bế chó nạ chứ cứ đi nính chàng phong dư suốt lờ cứ men gang lù sai hà lù nồng nhỏ chuôn đảoเพจ Facebook มาทอเมสวดเล่าปังจวนนากดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์มาอวดจองเตาจัวเมชัวเล็งจัวตูกือลูปังจวดช่องการดูสุต้องจัวฮันลูมงเตาลูเสียงเชียงใหม่หวังให้เจ้าชาหตาสวดเล่าย้อนดูย่ออวดพงยูอวดเกเถาปีมงจูจัวเถาซาวเอจวนจื้อนัวเปตรกันลูกงเกลอเจอวดเกว่าจ้าcha cu nia cu chia ni yu tong ko mo thiên cho nu nia o ti tu e no lu mi mu yo ya ba ni thong xian mu lo kong lai ani wa lu nang nyo no shi che mu ho shi pa lo ni ya lu te tua la lu cha ni chi rong e che cung ko mo tian tho nu e y lăng ni yo mu nyo la nia y shan da ni cung ko mo e wa cha cô mua ni cô mua cha cô nia cô chỉ ni yu tông cô mua thiên thọ nu nia ở ti tu en họ ni na lu mi mu cho ya te ni thong xian mu lo công che họ ni wa lu nang nyo no shi lu mu ho shi che lo ni ya lu te tua la lu cha ni chi rong en che cu mi go mo cho tia chi no nu e y lăng ni yo mu nya la y tong mi te a cu mi go mo e wa cha go mo ni ya lu te tua la lu cha ni chi rong e chi no nu chan chua ni mo lu che mo pu da du mu cha te mi ya ke a ni tin dia lăng to lo sai ni chi pa nia tu cha chi ni pa ra ta nia lian do nia chua yo dia li chang cho so je ang go mo chi no nu chan chua ni che ku go mo wa lu nang cho nang chua cho te mi ku te che yo rong po ti ta lin doan nia lia mi chua pla nia lia mi chua tu te cho lu rong la tang mu rong tu de a ku mi go mo chua wa cha go mo cha ni ya lô tê tua la lô cha ni chi rong e chi no nu chan chua ni mo lu che mo pu da de mu cha te ya ke a ni ti de lăng ta la sai ni chi pa nia
tu cha chỉ yo bỏ rò ta nhà liên tao nhà chúa yo của si cả lỡ mù trô số cha chỉ nung tròn chúa luôn cho ni chỉ hai lo lu xe ni xa rò tia rô nó chỉ nung tròn chúa lo lỡ tu tia yo chê cũng cổ mua wa lu mi nang cho nang chua cho cu nia cu chi te mi cu ca che yo nang po ti ta lin doan nia lia mi chua pla nia lia mi chua tu te cho lu rong la tang mu rong tu da cu mi co mo wa cha cô mua ni cô mua cha chỉ nung tròn chúa ni chỉ tên chơi lo cho trùng mi tên nó ni chỉ tờ trùng lo yo ý chỉ mi pa cha lo pe cho mong chỉ nung tròn chúa tờ trùng lỡ tề si plơ en cha ca rể chế yo ma cha hô ra mù yo xua en cha yo bỏ luôn mong cầu lo mò em luôn cầu lo mò yo tua lo tề si tơ yo mù nó cha lo pe cho cũng cầu mò chỉ nung tròn chúa ni luôn cho chỉ hai tu tia lo lu xia xa rồi tia rô nó chỉ nung tròn chúa en che yo tờ trùng si plơ lon che yo mùng đón nhà na mi nung lo si tư so cú mi go muôn chúa wa cha go muôn ni go muôn cha chỉ nung tròn chúa ni chỉ tên chơi lo cho trùng mi tên nó ni chỉ tờ trùng lo yo nhà ý lu sông treo tờ trùng lỡ tề si plơ ni cha ca rể chê yo mai hô ra mù yo xua ni bỏ lúa mò gồ lo mò luôn gồ lo mò ni tua lo tề si tơ yo mù wo khoa chỉ nung tròn chúa chỉ mong gồ lo mò em ye yo tờ trùng si plơ lo yo mùng đó nhà na mi nung lo si tư quả ni cu mi gồ muôn chuối wa cha go muôn ni go muôn cha chỉ nung tròn chúa ni lo cho trùng mi tê nó yo che cũng go muôn quan chúa nhỏ yo mùa lỡ cho mong rong mùa y nu tư go mùa thiên đô nu hà chẳng yo to lo quan go mùa thiên đô nu nó xí chế mù hồ xí lô yo cho mong chỉ rong en che cũng go mùa en che yo bỏ chỉ nu tề plea to nhà đa tua tu bon tua cu mi go mua wa cha go mua ni go mua chỉ nung
tròn chúa nì lo cho trùng tê nó em cổ mùa ya mùa ta cho mong rong em mùa lỡ ý nu cú mi cổ mùa thiên thô nu e hà chẳng do to lo hoa lu nừng nhỏ nọ xí chế mù hồ xí xóa ya chi mùa cho mong em che cú cổ mùa ya bỏ chỉ nu nu tê plư đô nhà đá tua tu bao xóa chê xí quá xí chủ li lu chủ lu mù cứ có đô cổ mùa trừ xe ca nâng nhỏ xe mùa lỡ ý nu cổ mùa thiên mi thô nu nì bù tao cho lo uang cổ bùa thiên thô nu nọ xí chê hồ xí lu là mà cũng cổ mùa Chuan giữ núa, yếu múa y trang xú sử cho lù thẳng chùa bê sốt lờ tàu bao hạt chùn tàu, kế sứ bê lê phèn khu móc khung ghen cứ dò, buổi trục chớn mà cháu lê răng núa núi chè cú tàu mua chó núi chứ bó cú tàu tự tuôn thuộc tàu hà lê núa hà tà thầu chuôngเทศกาลnúวันหยุดกือเกาเอาเปนูนัวมาเล่งตือคือhà tàเมยัวเตาเกตเล่มงช่างcứช่างตี้ละชื่อมงยีเตเฉยนัวมาโยก่อนร้องกางเมเลนเตาตาเฮาฮันเนอร์วิโยhà tàเป้จื้อมัวเป็นสื่อเป้าเตาhà tàเป้ยัวมัวม้อมวนเก่งเถาตือยัวมัวเต้งเมงสื่อเช่นกลางจื้อสื่อเลยคือเตเถาเอbé hòm mò chủ chớn dò cho lên nó căng ô chữ thao bang chén hậu sa lò sự cho lên tua tê tua tàu y sang chú mua dù hà lu chữ men lờ ha cho lênหัวเช่งมาเป้มัวเป็นสื่อซื้อเป้เลเกคุมอคือฮูฮาตาสิทธิยูเซฟเตามาสิทธิยูเซฟหนัวนุเจยอเป้ซื้อเป้เลเกคุมอคือยอฉุกเฉินมัวเป็นสื่อใจเก๋ปั้งจั่วคุมอคุงเก่งแบบฉุกเฉินเตาช่างเจ้าอ้อชั่วโมงเทินเด้มาเป้อยู่ชุดตังยาหนอมานเดาเปเลสิตคือซื้อกรณีฉุกเฉินหนัวนุเจต้นนิงไทยมั่วเป็นสื่อซื้อกรณีหนัวเตาอ๋อมั่วเป็นสื่อคือยัวใจเก๋ปั้งจวนเดาจ๋อกู้ชีพฉุกเฉินเตามาสั่งเป้มงคูมอเตาจวนเดารู้เจชั่วคือย่อเจเป้เกิงเก่าจัวต่างชื่นเตาอ๋อจื้อหาเจชั่วรัฐบาลแล้วชื่อเจชั่วเอกชนเป้จื้อช้อสำรองเป้ลิเนียเทวันเดวิยอหาตาเป้มั่วเฝ่งคือเป้ยัวซื้อเป้เกคุมมอคือยอกรณีฉุกเฉินเลยหนัวเตามาโยฮาตาเป้มัวมอมุงเก่งน้อยเจเดาสุต้องทอเกปังจัวเตาจวนเดาจ๋อหนูจื้อคือชั่วปัวจวนเดาตุมเบอร์สุต้องอีเจ้าจั่วเตาละชื่อเป้มัวเป็นสื่อเดาสุต้องนงเป้เลเฝ่งเกคุมมอคุงเก่งคือยอสิทธิยูเซฟเราชื่อมอฉุกเฉินเตาจนเดาตุมเบอร์สุต้องอีไปศูนย์มากูมัวจะลูถังเลยหนัวจัวเป๊ะสดเลยเตาเป้าเลยหนัวจัวยองมัวก็ยันรออีชาหัวชอจะ相น้องกูย่ออีเลงเจียต่อชีมัวก็เลยกูลุกเลยนึกเชงอยู่เย็นกว่ามัวแต่งดื้อชีตลอดวิญญาณยอสองกระสือนั่นเองเล่งตัวตัวเล่งกู
จวนจื้อหนัวอยู่มัวอีจางสูมองตัวจะหลูสังจัวอีจงหนาจะกุตีนิ่งจางสวดเลอเต่าเป้าจางสูมองตัวหนัวชื่อเซ็งยอจะกุตีเซ็งมองท่อตูคือสร้างจังสูหนัวยอหวังฉูเซ็งท่อย่อจวนเดาลู่จอผาปูจอมอำเภอแม่แตงเดาลู่เสงเจียงใหม่ยอตูคือสั่งจังสูหนัวตูตั้งชื่อเน่งยอเล่งจื้อฮูฮาตาเสาผ้าเสียงท่อย่อจวนเดาลู่จอผาปูจอมอำเภอแม่แตงเดาลู่เสงเจียงใหม่มัวนุยงกือยังเล่นเดาจัวเจ้าชงนือเตาตั้งชื่อเน่งเหล่าจัวนูตีไปโจอีลูกเก่าอ้อลินดูมาจ๋อกือตี้ตุกียัวจมงฟ้องกังเราชื่อจมงใจจวนนูตีไปลูอีลินดูชงอ้อเชงจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวมาถอมัวจังสูหนัวสร้างจัวอีจงน่าจะกุตีนิ่งจางสวดเล่าเจ้าเดนัวสร้างจัวจะกุตีเสียงมงท่อตั้งชอจือตัวเล่งตึงเบกุยอเจ้าเดนเดาลู่จอห้วยลึกน้องหอยชาแม่สาห้วยกว้างห้วยหอยแม่ตะระสะเมิงเมืองแปงรชื่อผาสำราญแม่ราน้อยห้าจกุตีเสียงมงท่อกุยอจวนดักลู่เสงน่านลู่เสงเจียงไฮ้ลู่เสงตากห้าจกุตีเสียงมงท่อตั้งชอชื่อตัวเล่งตึงเบอ๋อยอจัวชัวลู่จอยอมเมเตาหนอเหล่าเป้าจูหน่วยใจต้วนรูปังชายปังลูหาจวนจื้อสังจัวย่างใหม่หาย่างหมอจอเซ็งลู่เซ็งจื้อตั้งชอชื่อตัวเล่งตึงเบหาจวนจื้อสังจัวอีจงหนะจื้อกุตีนิ่งจังตั้งชอชื่อตัวเล่งตึงเบอ๋อคือหาจื้อจูหล่อจัวเมสดเหล่าเป้าจูตูตั้งชื่อแน่งคือยอเสาผ้าเสียงท่อยอจวนเดาลู่จอผาปูจอมอำเภอแม่แตงเดาลู่เสงเชียงใหม่นุเจตวนรูปังไซปังลูหอมาจอกุตีจอตุกียัวจมงฟงกังหลอชื่อจมงใจจัวนูตีไปลูอีลินดูชงออเชงจื้อปวดเจ้าเจ้าจัวมาตูคือสร้างจังสูนัวยอหวังชูเสียงท่อย่อจวนเดาลู่จอผาปูจอมอำเภอแม่แตงเดาลู่เสงเชียงใหม่ยอตูคือสร้างจังสูนัวมากุมัวจังสูนัวจะหลุดสร้างเลนัวจัวสวดเล่าเต่าเป้าเลนัว我听路遥可摘了地波鸟的，这哟哟中差好多个干怕哎中头多，这个鸟哟哟中头。多中看高这哟的不灵，那灵子路干路。cha có ta hồ tua nu sa y hồ tua lu pi cho yo yo nè măng nè số tên ở cha cho sơn đỡ hồ trên hình ở cha có ta hồ tua cho từng cho em chơi yo không có tu chữ tung tua li sinh mi cô càng có cái đèn đơn chỗ lò càng đỡ tua chỗ càng hơn đủ yo lô tư chân yo yo bi tư mong lời nịnh trăng tê nó cha chữ dần đơn trên hình nó cha từng cho yo không có tu nè ba chân tổ mừng a mi cho đã cùng ta linh nè linh giữ tu gì trăng hơn đủ yo khó cha lời tỷ bố nhỏ tươi khó cha tỷ bố nhỏ tươi cha yo yo chung cha hồ tuổi cơ cáp lê chung đồ tuổi cho có chờ cha yo yo chung đồ tuổi chung cường con cha yo tập lê linh nè linh giữ đủ con đủ cha có ta hồ tuổi nu sa y lên nè lu pi cho em cha yo yo nè măng cừ nè số tê nó cha cho tự đã em trên hình nó cha từng cho yo không có tu chữ tung tuổi li sinh mi hồ
cha gió mơ của căng tôi có cái hôm đèn đơn chỗ lọ căng tơ tuần chỗ ký hộ hồ cha tì bố nhỏ tư chân gió gió bi tư mong lờ nịnh cha tên ọ cha chữ tờn đơ hồ nó cha thằng cho em cha gió mơ thằng nè ba chân tuổi mong mi cho đã cùng ta linh nè linh tư tu mong gì chi ô chân đủ gió khó cha lờ tì bố nhỏ tư cha gió gió nè măng cư nè số tê nó cha cho tự đã em trên thì nó cha có thay gió cứ thằng lưu có lòng có sự vọng đã hồ lo tung lên chúa lờ tì tô có na hồ cha gió gió bi tư mong lờ nịnh trăng tê trên thì nó cha chữ tự đã em trên thì gió bằng con chúng cho linh nè linh tư lưu có chế cha hồ cha bi gió hạ thơ tù nhỏ ký lù lăng á tổ ký khổ xa nín tù gió khó cha lờ tì bố nhỏ tư cha gió gió bi tư mong lờ nịnh cha tê cha gió gió nè măng cư nè số tên ọ cha cho tự đã em trên thì nó cha có thể cha gió cứ thằng lưu cột lòng có sự vọng đã hộp đồ tung lên chúa lờ tì tô có rơ hộp cha gió gió bi tư mong lờ nịnh cha tên ọ cha chữ tự đã em trên thì nhớ ọ cha có thể cha gió bằng con chúng cho linh nè linh tư lưu có chế cho em cha bi gió hạ thà tù nhỏ ký lù lăng tổ ký khộp lại cha gió gió nè măng cư nè số tên ọ cha cho tự đã em trên thì gió nọ cha có thể tổ cha thằng cha tên cha gió khăn cổ chân đằng năng hồ tổ tì sư cái cha bộ cú có vọng tì sư tính ê cha gió mừng ô lô lù tô có linh cho thà tù có ký lý hồ cha bi tư mong lờ nịnh cha tên cha thì nó cha chữ tự đã em nó cha thằng cho gió khơi cổ linh nè linh tư chẳng có bộ cú có vọng hồ em cha gió chỉ có hình cho linh nè linh tư hồ nè lu lo tê nín đủ gió khó cha lờ tì bố nhỏ tư cha gió gió nè măng cư nè số tên ọ cha cho tự đỡ em trên thì gió nọ cha có ta hộ tổ cha thằng cha em trên y gió khờ cô cha còn thằng năng hồ tổ tì sư ca cha bộ cú có vọng tì sư tính em che gió mừng ô lô lù to cả linh cho ta tù có ký trắng hồn che bi tư mừng lờ nịnh trong tên ọ cha chữ tự đỡ em trên thì gió nọ cha có ta hồ tổ cho thằng cho tê trên y gió khơi cổ linh nè linh tư cho cũng là tổ mừng chú chú e sĩ có gì cho linh nè linh tư hồ nè lu lô năng hồ đủ gió khó cha lờ tì bố nhỏ tư cha bi sa cho phùng sang hồ tổ thọ đa bi chữ sa cho phùng chữ hồ nè thọ chữ
อีจงนาจึกที่นิ่งจางสวดเลยช่วงเทศกาลปีใหม่นัวเปยัวเตาเกมงจัวขอตื้อนัวลอกูยัวเตาสวดสื่อจนเดเกจังก็จังเชอ๋อมาเจ้าเล่ช่างนัวนูเจมัวจ๋อหนูจื้อคือใช้ชัวเก๋นอกกังเฮาหูพวกกูเต่าเติบตัวทัวเต่าห้างกัวหูเปอีจงหนาจึกที่นิ่งจางสวดเลิงฮาตาช่วงเทศกาลปีใหม่นัวเปยัวจังก็จังเชมงจัวขอตือกูซื่อเปยัวจู่เต่าสวดสื่อจนเดเก๋จังก็จังเชช้อจังเชเจ้าเข้าใจวิยอฮาตาเตเท่าเป้จังเจ้านุเจนึกูอยู่ยออีลูหอเป่าคืออัวจัวมั่วสื่อเช่งเดเก๋จังก็จังเชเต่าฮะชื่อตังเลนเดอนุเจเป้ช้อเฮาเตเฮาเจ้าอ๋อเล่งตือคือไม่เป้าไม่ตุเข่งฮาตาไม่เฮาเจ้าเหล่านุเจช้อจังเชหัวยอเล่งตือคือจังเชนหลอกูช้อเฮาเจ้าอ๋อมายอฮาตาเล่งตือคือสั่งสื่อตั้งต่อเตาเก๋จวนดูหนัวเอเมจังเชมูอินดอเก๋คือซาสังเจ้าจูนุเจจอหนูจื้อเจ้าหน้าที่ป้วมั่วจุดพักรถบริการปู้จวยจอเป้เสียงสวดเลาฮอนเจเชเฮาเล่นจวกข้อมัวเราเชื่อเล่งตือคือเจ้าจูเท่าใจเหล่ากูฮอปปือกูอย่างเลเก่าหน้าที่เก่าจื้อหน้าที่อัวกว่ายูรุเจเตาซูอี้หยบปลาจัวเอหมังเลจังเชจวนจื้อมองหอยูชอสังหาตาชัวจางอีปลาตื้อจูเหล่ามาชอสังเลนเตอเนอวิยอหาตาเท่าคือเป้เจ้าจูตัวเหล่าเจหลับในมาต้วนใจมัวเสืออวดจัวมัวเต้เต้งเหม่งสื่อเช่งเตามาวีเลนเตอยัวเตาเจงฟังเกิงเก่าเลยมาจอหนูจือปกุมัวมาตรการคือลูปั้งจวดตีไทยดาวเหงจือหามัวจุดพักรถบริการจัวเป้เสงโลละชื่อมัวมาตรการคือจือปูหมดเลยมัวเจ้าจัวจอมีหยัวคือมัวน้องยองเจ้ากลัวเน่งเก่าชงฮะช่วงเทศกาลหนัวจอหนูจือคือชั่วปกุเตาบ้างจอเจ้าหน้าที่คือยลูปั้งจัวกว่าใช้เกิงเก่าเท่ากุนจื้อหาตามัวเต้เต้งเมงสื่อเช่งเดเกจังก็จังเชอ๋อฮะจื้อตังเรียนเตอหนูเจปกุเตามัวจะศูนย์รับแจ้งเหตุลูกปั้งจัวจอต้นเองคือหาตาเตาเจ้าหม้อละชื่อเตาจื้อเต้เต้งเมงสื่อเช่งจนเดเกจังก็จังเชมาช่วงเทศกาลหนัวเชดาวเห็นตัวเองเต่าตัวช่างจ้อยจ้องเกิงเก่ามาเปเตาเกมงขอตือรอยัวเตาสวดสื่อเกิงเก่าเลยอ๋อเอซังดูโซหนัวมดเกตเชอจูจัวเป้จอน่ะจือกตีนิ่งจังสวดเล่าเอเมเตาเกมงขอตื้อจือฮามงชางโลตะก้ามงว่างมงเจเราชื่อมงชางกือชางตี้มาถอกว่าเมสวดเลยเตาเกมงเล่ามงหูจืนจื้อเต็มเหม่งกลางจืออ๋อเอทอเกกงเต้นเดาชัวเล่งชัวตูเป้จังก็จังเช่นเราเป้กูอยู่เตาอวดเจ้าเลจู้ใจกดจราจรฮันเนอมากูมดจะหลุดทางเลยหนัวจัวเป้สวดเลยเตาเป้าเลยหนัว
ai chẳng ai bê y trong rừng cứ lùa mong à chẳng ai bê lu bê châu ai yo rong rong ô lùa lê nô tai mi yo yo lu cầu a li đủ lu sa y ai chẳng bê yo mô rong bù rong giờ tổ sở lu pi ai yo pi tàu lu rong chạy lu rong nhong mày chạy sổ công tổ nhau sổ lông tổ lu不计爱被来刚下过路多，只是去爱被来那个过来多，做业，爱将被一种人，cứ lùa mong ai chẳng被路家被酒要融融ô路来诺ai chẳng你要要路狗啊里路。路沙爱，将被要莫容不容有耳朵，哈达要爱将要路容在路容用爱在手工多，要手龙爱手工手龙多路不错爱，被雷刚下过路多都容要爱，被雷闹嘎过来多路通rồi ai chẳng biết ý trong人cứ lo mong ai biết lấy nó sự hậu tổ hậu sự khai nếu要biết nó biết châu ai tổ要相差ai biết nó sự khai tổ hậu sự hậu ai要biết nó相差tổ要biết châu你biết ý trong人cứ lo mong ai被领老是错多后是走哎，被虎哥虎弟虎能虎长老我一包哎，被得中了哎被有我让是我谁容容走多是老有你被一种人cứ lùa mong哎，被领老是走多后是错哎。被雷虎哥虎弟虎内虎长老，我一波哎，得中的我让是我谁用着多是老远哎，被一种人cứ lùa mong哎，将被雷莫容多多路容在哎，被雷能着来就路多路在在哎。的种的种种偶是老来，爱被雷莫容在多，路容多哎能着来在多，路来就的种的种种着多是佛主，你被一种人。cứ lùa mong ai,我chẳng被路被走要了哪。路车手哎，有我哥我弟我能我长多，我一辈哎，被路被走要拿路车上哎，有我哥我弟我能我长多，我一帮哎，将被路被走容我路来诺来啦得多，成果人哎领导老人呐，高雄哈你被一种人。cứ lùa mong ai chẳng bê châu rồng ô lùa lấy nó em là tê lơ tổ sinh qua dành e lệnh từ lo dành nà có sống khó hà cho bê trong dành có tu rồi chỉ sao mua chính lù tổ mua chân rồi bê xa lê mua chủ rong rong rong了多，是来落你被一种人，cứ lùa mong ai。
อีจงน่ะจะกูตีนิ่งจางสวดเรารู้ชื่อเหอกูตื้ออยู่ตังเราว่าจงดาวจะเมชัวเล็งชัวตูกือเมลูปังจัวช่องกลางดูสุต้องจัวฮัลลูมองดักลูเสียงจังใหม่ลุนรูย้ออัวพงยูอัวเกเถ่าปีลูจูจัวเถ่าซาวเจกูจวนจื้อเมนเบาเลนัวซื้อเอเป้หมังตะกังลูซึ่งจื้อกลัวจวนเดินดูสุต้องจัวฮัลลูมองดักลูเสียงจังใหม่เถ่าซึ่งจูรู้ชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งเถ่ายังเจ้าดูรู้ชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งอัวจงดาวย้อจงสวดเล่าเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมง
รู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับชลธรปัญญาครับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2569 มีผู้เข้าร่วมทั่วโลกกว่า 12 ล้านคนอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับขอเดชะพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองชาติประชาไทยพ้นภัยผองสันติสุขร่มเย็นเป็นเมืองทองร่วมฉลองปีใหม่เชิดชัยโยด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ว่าในเรื่องการใช้รถใช้ถนนที่หลายคนก็คงเคยเจออย่าขับรถเร็วเลยครับเวลาชนก็ชนแรงขับอยู่ดีๆก็ด้านมีรถคันอื่นขับปาดหน้าคิดดีไว้ครับดีที่ไม่ชนมีรถบีบแตรไล่บางทีผมก็อาจจะเกะกะจริงๆ บ่นได้แต่ก็ใจเย็นไว้ครับตรงไหนมีป้ายห้ามขับเร็วก็แค่ผ่อนคันเร่งรักษากฎจราจรปลอดภัยไว้ก่อนความคิดดีจังหนูชอบผมก็ชอบนะป้าก็ชอบแม่ชอบจังขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรใครๆก็ชอบแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เมื่อปีเก่ากำลังจะผ่านไปและปีใหม่กำลังจะเข้ามาให้ทุกความเหนื่อยล้ากลายเป็นพลังให้ทุกความหวังกลายเป็นความจริงเริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้มความสุขและกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างสวัสดีปีใหม่อยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณและคนที่คุณรักกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2569 ทั่วโลกรวมกว่า 12 ล้านคนนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยถวายพระราชกุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2569 ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2569 พบมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 12,613,973 คน และผ่านออนไลน์ 5 ล้านครั้งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 93,761 คนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประเดิมศักราชใหม่เตรียมจัดกิจกรรมแห่ผืนผ้าเหลืองผ่านบันได396ขั้นห่มพระเจดีย์สีทองบนยอดเขาช่องกระจกเสริมสิริมงคลรับปีใหม่ 2569 เช้าวันนี้เริ่มในเวลา 7 นาฬิกานายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์เตรียมจัดกิจกรรมขึ้นเขาห่มพระพาท่องช่องกระจกเถลิงศกรับพรปี 2569 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 20 โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้บรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นเขาช่องกระจกผ่านบันได396ขั้นกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาและสัมผัสทัศนียภาพอันงดงามของเมืองสามอ่าวรวมทั้งอนุรักษ์สืบสานประเพณีการห่มผ้าเหลืองพระเจดีย์สีทองซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยกำหนดจัดกิจกรรมในเช้าวันที่ 1 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์ที่บริเวณเชิงเขาช่องกระจกจากนั้นผู้ร่วมกิจกรรมร่วมกันแห่ผืนผ้าเหลืองขนาดใหญ่ที่เขียนชื่อของตนเองและบุคคลในครอบครัวขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อห่มพระเจดีย์สีทองเสริมสร้างสิริมงคลรับปีใหม่พร้อมเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมพิชิตยอดเขาช่องกระจกเพื่อรับใบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ธนวัฒน์วงศ์วิริยะวณิชโสธรประจวบคีรีขันธ์รายงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการให้บริการทดลองวิ่งฟรี M6 บางปะอินปากช่องขาออกจากกรุงเทพมหานครก่อนจะสลับเปิดขาเข้ากรุงเทพมหานครเริ่มในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมนี้
จากที่กรมทางหลวงเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 หรือ M6 ช่วงบางปะอินถึงนครราชสีมาตลอดเส้นทาง 196 กิโลเมตร โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมผ่านทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 สำหรับช่วงบางปะอินปากช่องได้เปิดทดลองใช้ทิศทางขาออกจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2568 และจะให้บริการถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายจนถึงเวลา 24 นาฬิกาเท่านั้นแล้วจะปิดการจราจรชั่วคราวช่วงบางปะอินปากช่องก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะเริ่มเปิดให้สัญจรทิศทางขาเข้ากรุงเทพมหานครเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 5 มกราคมนี้ศูนย์ AOC 1441 แจ้งเตือนระวังสแกมเมอร์ช่วงปีใหม่ขอประชาชนยึดหลัก4ไม่รับมือ5กลโกงที่ระบาดหนักนายเวทางพ่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE เปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือศูนย์ AOC 1441 ได้แจ้งเตือนภัยการหลอกลวงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พบว่าข้อมูลการระงับบัญชีสูงสุดจากรูปแบบการหลอกลวงที่มีการระบาดต่อเนื่องของมิจฉาชีพ 5 อันดับแรกที่ประชาชนต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คือ 1. หลอกซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยเฉพาะหลอกให้จองที่พักหรือร้านอาหารปลอมหรือซื้อของขวัญราคาถูกเกินจริง 2. หลอกทำงานหารายได้พิเศษช่วงวันหยุดยาว 3. หลอกโอนเงินเพื่อรับรางวัล 4. หลอกลงทุนโดยมักใช้วิธีชักชวนลงทุนอ้างว่าลงทุนง่ายกำไรดีได้ผลตอบแทนเร็วและ 5. หลอกให้กู้เงินโดยช่องทางโซเชียลมีเดียอาทิ Facebook LINE และ TikTok ที่ประชาชนถูกหลอกมากที่สุดจึงขอให้ประชาชนยึดหลัก4ไม่คือ 1. ไม่กดลิงก์ 2. ไม่เชื่อ 3. ไม่รีบ 4. ไม่โอนจบข่าวชลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระเสด็จสู่แดนสวงไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. ว่านูลิซูชีถ้ามีคนแนวจามาอามุสานีมาอาคือที่ลีสร้างโง่ว่านูวัดซึมาอาคือแฝมากูวัดทัวมาที่ลีชิควาลิปุดูถ้ามีคนแนวจามาว่านูลิซูชีจะขวาจับโว
อามาคือตาโคเลเลทะเลนิมายาจานิมาทะเลซาจางโอ รากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราษฎร์เสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติรัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแปมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อจากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ
ห่งชาติปีพุทธศักราช 2569 รักชาติไทยใส่ใจโลกสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญน้องๆหนูๆร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลาตั้งแต่ 8 โมงจนถึงเที่ยงกิจกรรมตอบคำถามเล่นเกมลุ้นรับของรางวัลมากมายแล้วพบกันนะคะเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศการเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมืองขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยนี่รู้กันไหมสิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330ทุกครั้งที่ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทอย่าลืมพกบัตรประชาชนเพื่อยืนยันการใช้สิทธิไม่ว่าจะไปรักษารับบริการป้องกันโรคหรือบริการอื่นๆสำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนใช้ใบเกิดแสดงคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครองง่ายสะดวกรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330น่าถึงมาปีใหม่ซึ่งจีนชมังโงมันยาคณะรัฐมนตรีไงมีมติยากกว่าอยู่หัวมองเมื่อเหื่อยกุลาซื้อหาหนีซื้อกูยังไงยิ่งคงอยู่ตรงนี้ชดซื้อฉีกว่าอย่าไปรับมองเมื่อเหื่อยแก้ไขปัญหาไงสถานะอาทิตย์ยังเหื่อยสัญชาติไงเอาถ้ามีคนเนี่ยว่าจะส่วนไงอธิบายที่ยากกฎหมายถูกว่าไปรับมองเมื่อเหื่อยไงมาตราที่17ไงแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองไงพอ2ว่ามันอยากให้คนอยากให้หนีตัวเนี่ยหนีซึ่งหนีกว่าไงเท่าว่าถ้ามีคนเนี่ยว่าจุฬาโซอาทิตย์เนี่ยคือมือจ่าจางงเป็นยังไงอาทิตย์เนี่ยว่ามีทะเบียนประวัติเธอถูกต้องอยู่ไงอธิบายว่าสารว่ายื่นขอสถานะไงคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายที่ดียินหน้าบุรุษไงอาทิตย์ทยากฎหมายถูกว่าบรรดามาเพิ่งไงมาตราที่7ทวีไงแห่งพระราชบัญญัติไงสัญชาติยึดโขงว่าไปเฮอพศยังไง2508ไงเอาถ้ามีคนได้ว่าเฮอตาซูโงไม่ยังไงอาทิตย์ยังเฮออับบามันก็จะเฮออัมมาไงเอาว่าอยู่ในทะเบียนประวัติบุคคลไงอธิบายว่าไม่มีสถานะทางทะเบียนมาจุบะเฮอสามารถยื่นขอสัญชาติไทยที่กรุงเทพมหานครไงยื่นที่สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองไงอธิบายเราส่วนต่างจังหวัดจะจุบะเฮอว่ายื่นต่อในอำเภอตานภูมิลำนาไงปีขวานแล้วก็จะบอกว่าอำเภอยี่ที่ยื้อชองไงยื้อเวลางูมันยากว่าเวลาใช้กันยาขนาดถี่เนี่ยควานยี่นวันยี่สิงห์อันเดียบเฮนี่มีกับพวกควานยี่ที่น่าเหียโชหายี่จื้อกูยังไงยึดโขนยี่ตัวเหียโชจื้อกูกว่าเสือทีนี้ยื้อชองง่าทำไมถึงมาปีใหม่ซึ่งจีเจ้าว่าชอบได้เชียร์ว่าบุกอามาสนใจลงโฆษณาทาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เอาสถานีวิทยุของมันยังยี่เสียคือคือเสืออาทิเยยี่สัญญาว่าคือหุยยาคือยิบเป้งเที่ยวพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังอาทิปัญญาอามาสนใจลงโฆษณาช่องของปัญญาติดต่อ
ที่สวทเชียงใหม่ง่ายิบเบอร์โทรเป็นอย่างคือ053-276-0685อาทิเย0922468579ง่า
小话不啦，花花，阿么啥？阿我李松我都知的话，贝拉我啊，阿我李松我ปากกากุง我บรรยาจิ้มหมายงะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่วานดูจับว่ายี่ครึ่งความถี่โงบรรยายระบบยาย AM ยี่ครึ่งความถี่ยาที่ตูลี่ยาสิชื่อโชว่าโจยาเหอโดหลังอ่ะอาทิตย์ทาวระบบไลฟ์สดคือว่าฟิสบุยเพงอุปเหสวทจุดเยียเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์นาทีนี้ว่านี่นานเนี่ยสิตัวอย่างอ่ะทีนี้มาเฮนี่ว่าดวงอ่ะนี่เวลาจ้ะในแนวบรรยายในแนวชมมุขว่านี่จิมโมที่ว่าโดที่มุลงบรรยายนี่มุขว่านี่3มุงอ่ะนาทีนี้ว่านี่นานเนี่ยสิที่เรียนตัวอย่างอ่ะนี่ไม่ถึงยังงบรรยายเอาลิสูอาบาริเห็นยังแบบว่าคือภารกะอาจจะแบบนี่ไม่ถึงยังมาคือสติหาสสารนี่ไม่ถึงยังอ้างนี่ยี่โคยี่โตยี่จังหวะขวัญใจง่าอาจจะเป็นอย่างว่าถ้าบางงบรรยายคือนี่ไม่ถึงยังมาคือที่หาที่นี่ดูแลว่างานมาคือยี่โคยี่สิอาจจะยังยี่วุฒิยังมางานยี่โคยี่ตัวว่ายี่จะโชคว่าดูแลว่างานมาคือยี่วุฒิยังมางานได้แบบว่าชอบคือสวัสดีปีใหม่งองานอาจจะแบบคือกูชินได้กว่า我小伙儿和花啊，啊，这个我小伙儿和做些做嘛啊，负责些花和咩我接啊，这个那在平常和他做接啊，第二个第二啊，我们边在说，没在说，我在我都接负责些和咩，我们接些花啊，这个我。ทีนี้แกทีนี้อาคือดัวคือไงอะไรกว่าเยอะคือยีลายเยอะคือไงทีนี้แกทีนี้เปลี่ยนยี่ห้ออย่างที่เรียกกุยจริงทีนี้เมื่อสาบยี่ขู่ยี่สิบตัวคือไงเนี่ยกูหลังไม่คือกุยจริงแบบคือสิ่งที่ขู่ว่าคือนี่ไม่ถึงนี่ไม่ก็ว่าจะมาคือเงาคือมาคือล้มต้มใหม่ยี่สิบที่เรียกตีนี่คือที่เรียกยี่กุยจงที่มาคือกุศลยี่สิบเห็นยี่ปลุกว่าชัวที่เรียกตัวชิตัวเจ๊ชัวที่นี่ที่มาแต่เชื่อทยามาสสำนักงานตำรวจไซเบอร์แต่มาแจ้งเตือนว่าว่าที่ช่วงปีใหม่โง่ไม่ยากลุ่มมิชาชีลาโชมาคาโซแบบว่าที่บุมาคือลัดโทฟลายิงวันนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารตรงวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานวันนี้เจ้าหน้าที่ว่าขนส่งเป็นยังไงก็มาทำมาเป็นยังคือมาสัญญาปีใหม่เดี๋ยวเราว่าเงินนุยามีคาโซผู้โชคดีบ่ได้ไงที่แบบนั้นยาพบที่เรียกโอชาปีใหม่สัญญาคือเลสโซเกินชาเป็นยินนั่นแหละอีข้อมูลเดียมาตรงที่แบบอีข้อมูลบันทึกก็แทงงบอย่างนี้ทุกคนแบบนั่นแหละว่าบ่หอไอดีไลน์อีไลน์สุดแพดีนี่นั่นว่าลิมาสุฟละเดี๋ยวว่าดีนี่คือมีข้อมูลบุกเกอร์รถทะเบียนบุรุษที่แบบเลสโซปีใหม่ที่เรียกบอกของขวัญที่เรียกมีนั่นแหละว่าสุดแพว่าอีไลน์ดีเยอะจริงที่แบบว่าอีไลน์ว่าสุดแพยิงงบอย่างนั่นแหละยิ่งกว่าไทยฝรั่งนั่นแหละว่าลิงสุฟละเช่อีลิงก็งงมันยังมาคือเอาดีงเป็นยังรถทะเบียนแบบทิศทั่วแบงข้อมูลโทรศัพท์แชร์ธรรมะที่แฮปดีมาคือตัวสิ่งทีนี้ว่าใจนี่คือคนโทงที่ยืนหน้าสิ่งลีนยืนหน้าสิ่งว่าที่มันเนี่ยมันช่วงที่นี่พอกดดูว่าเนี่ยว่าเลขบัญชีตรงนู่นเลขบัตรประชาชนสื่อสารเสมอบุกคือนุ้ยข้อมูลประตูมาเพียดีกว่าคือจะเห็นนั่นแหละที่มาคือตัวสิ่งที่เป็นอย่างช่วงที่ช่วงปีใหม่ก็คือคนนั้นมันจะคือมาคือจำโม่ที่กลุ่มวิชาชีพมาคืองานเจ้าหน้าที่ก็ช่างเป็นยังไงกูมาทำมาเป็นอย่างคือนุยลูกค้าดีเด่นนุยผู้โชคดีเป็นยังไงที่ทุกคนแล้วจะสัญญากรฟุบกรบ้างไงมาคือกลุ่มวิชาชีพมายาสำนักงานตำรวจคดีแจ้งเตือนฝรั่งมาคือจำโม่ช่วงงานที่ถึงบางโง่เป็นยังไงที่ช่วงปีใหม่มีสัญญาคนนั้นเพื่อนที่กระโดดเพื่อหิ้วความมาแจกสุดยอดเพื่อกับเบียร์มาคือจุงอะไรเพื่อโลยูซู
จะกูอยู่สู้หุ่มยาที่ยิ่งสัญญาคนนั้นบ่เฮงอ่ะมันก็เบี้ยบ่เฮาโลชิสุบ่เฮมาเฮญอาติญาละมาละว่าเยงอ่ะเตจะมึงอ่ะโลหุ่มยางอ่ะอ่ะบ่โลชิสุงอมันยังอ่ะแลกแลกอ่ะหมดแต่ชื่อใกล้ชิจุกุติงอ่ะอ่ะบ่โลชิงมันยังเฮอ่ะมาเฮญิมาแต่ชื่อนี่เฮโลชิงอ่ะอ่ะบ่แทงบ่บ่เฮงอ่ะอ่ะมาเฮแต่ใจเยบ่ชิงไงมันก็ยังนูเฮมาชิงอ่ะมาชิบ่เฮงอ่ะอาจจะไปแต่ก็สิทุเลยพอใจไปหัวจะชวนแล้วเขามาแล้วเขามาทอดแล้วเขาไปจะเสียว่าจะฟอสเกิดนั่งอ่ะที่มาช่วงปีมาก็จงอ่ะที่จะก็จะมาเกิดอุบัติเหตุมังอ่ะทอดเขามังอ่ะที่ถึงมังอ่ะเป็นยังไงเอาโลชิซุงเป็นยังมาดูนี่ไงยังไม่ยังโลถาชื่อบริงอ่ะที่ยังกว่าว่ายิ่งมือซื้อตัวก็โลถาชื่ออ่ะที่ยินโทรศัพท์ทวงมาหลดทชิบังที่มานิ่งแดงเบียร์ที่ปากกาจังมาสับยาเวลารณรงค์ที่ช่วงปีมาจะก็จะบากว่าเกิดอุบัติเหตุมังโลจูเข้ามาโลป่วยมาแต่คือมาจุจินมาที่นี่จะเห็นที่ไปยังชาวมามันก็เดี๋ยวมากว่าชื่อจำมองที่ยังแบบยังปีควานฟ้าฝนยังมาสุพรรณยามเลียพระสมุนยังยาบังคับใช้กฎหมายที่ดียากหรืออาจจะไปช่วงปีใหม่ยังมาอะไรตัวกับเบียร์เปียนี่ว่ากับเบียร์เจ้าของงานที่ยังอิสุปัญหถัดตัวเจงถ้าฉันไม่ใช่มาหลุดเชื่อสุดไปยังมาให้ชื่อยี่ห้อนกกระเทียมจ่าก็เทียมจ่าเป็นยังไงที่ดียี่ห้อที่ยังไปจะก็จะไปหลุดตียังมาที่ก็มาจงกับเบียร์เปียนี่ว่ากับเบียร์สิ่งที่มาถึงมางที่ถึงมางไม่ยังว่าถ้าแม่ชิมไม่ไปช่วยงานที่เราไปคว้าช่วงปีมาคุณเนี่ยบางอย่างวิ่งขุดเนี่ยว่าจางบางอย่างถ้าเอามาใส่ยาสำนักงานตำรวจงานยาโครงการมาจอดก็มองไม่คือฝาดบ้านไง4.0บนงานโนช่วงปีใหม่เขามาเจ้าก็คือตอนนั้นตุยจะเอาวิ่งตอนนั้นฝาได้เนี่ยคือเอาแล้วก็กับเบียร์เอายิ่งมาจับยอฟาเชียบรงที่บ้านยาวป้าชาวบัวมาสนใจช่างโง่ไม่ยังเอามาใส่ยี่เวลาได้เอาว่าโทรศัพท์มือถือจะสุดไปยี่แอปพลิเคชันยี่ไอมีฝาดบ้านไม่ใช่4.0เองว่ายิ่งรถทะเบียนที่น่ะมันก็ชื่อว่าในพื้นที่ว่าเอาจากว่าสถานีตำรวจจังว่ายิ่งรถทะเบียนที่ยินหน้าบุรุษที่บ้านยันปีฟ้านเอาเฮียตันละฝ่ายเยี่ยมก็บ่เฮงเอารถทะเบียนยังชิแต่ว่าเอกสารบ่เฮยอยู่ถึงบ่เฮเอาบัตรประชาชนเอาวิบัตรถ่ายเอกสารได้ที่นี่เอาฮีบิวเดือดทั้งที่นี่เอาฮีคนเนี่ยบ่เฮงเอาจะไม่ผิดเฟมาบ่เฮจู่ที่สาราบุรุษของที่นี่เอาเฮียกันกันจังเอาเพื่อนบ้างว่าชาวเซอร์สุดอย่าอันเราก็มาจีบเฮงอย่าละเบกเอาเฮียได้ที่กับตีนตัวได้เป็นยังที่มาถึงมาอาจจะไปที่มาโครงการมาก็ลาสิ่งนี่สิ่งนี้ความที่หัวเนี่ยสิ่งที่สัญญาลิงสดายชาวปีว่ามาเอาสนใจที่เข้าร่วมโครงการฝาดบ้าน4.0มาที่ตัดดิใช่ป่ะไม่ยี่ที่รถทะเบียนช่องที่ถ้าไปเข้าปีว่าเฮียหมอจะอะไรนี่สัญญาตันหนุนร้านที่เด็กกับตีนด้วยเอามาจับยองที่ถึงมาก็ไม่ใช่ของปีว่ามาเฮียยี่กล้องมุนจอปีมาเหนือต้องมันยังมันจะก็แต่สู้ที่กับกุยที่งานมาอยู่หน้าอยู่มันมาแล้วมาอยู่มันนั่งไม่ยังมีสู้ที่ชอบปเรื่องความใช้ที่ชอบงานที่นี่เกิดด้วยปีว่าอิสมาจะเบิ่งกล้องมุนจะปีว่าตื่นแล้วใช่ไงเอาเฮียเลี้ยงเป็นยังไงมาตารางมาลั่นละมังมาตุยนั่งที่บ้านยี่กล้องมันจะปิดมาคือยาเจียงบ้านเอามาจิกแต่ตู้ที่เด็กกับกุญแจงชงที่ถึงบางวันไม่ยังยาแบบไม่ยังเอาว่าคือดวงไม่ยังวิเฮียว่าตัวการำบางมาอยู่มาจีฟูตีที่จะว่าเตาแก๊สเอาจะใจเหี่ยมแบงที่เอาเตาแก๊สอยู่พามาจุดที่บ้านจุดที่จุดที่นี่จีบุรุษมาเอาว่าคือมาดูก็ได้เอาหิ้วหิ้วจุดกับตัวนี้เป็นนัดต่างแบงคือจุดสุดที่ตัวจุดนี้สิที่ตัวมาอยู่มาตัวจุดตัวนี้มายาทะเลในฝรั่งที่ช่วงปีมังพามันก็มันจะนูจีบ้านว่าปี5แบบ
ว่าตัวเราในเฮียตัวเบียร์เราเป็นไงถึงมาเหรองอกับเบี้ยมาคือมาเปียงอ่ะมีเสียนเราว่าอย่างไงแต่ว่าอย่างคือเอาหมดจะใช้ยีงอไม่เนี่ยเปียงยังว่ากับเบี้ยชงไงก็คือแกงเสียคืองอเอาคือที่จะจุดจากที่ชงงานมาถึงมาที่ปีมาสุดจริงใช่ไงอธิบายยังไงเอามาใส่กันนี่ละมากกว่าไงแต่ว่าเกินนางเอาชงนางอ่ะที่คือมีความงามบางบางมา做个恋你不是你嘛做是你咪嘛我说你来听嘛太时光爸爸妈妈做嘛里边嘛是咋吃咋是也你难吃了，俺们我是要你呀，妈这个要你，我的妈妈叫，也早说嘛叫你。老子无趣来一猜，是这么过哈啦啦。
比提笔苦手累，好比笔流汗手泪，提hin发发地，老子无助来一猜，四角木瓜哈啦啦。阿爸阿爸别了，爸爸妈妈别了，这辈子啊叽里花。不火速不木子，是火速什么子？日走是走口是歪。那位口是怪，家人来挂起起，不理会层层，自度地下喷喷，自不莫管那撒撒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 。เชื่อว่าบุรังว่าถึงมาปีมาถึงมาซื้อจินเชื่อมัญญาอเมซากระทรวงสาธารณสุขประกาศนโยบาย 3D Dream Don't Drive บ้างอ่ะถึงมางงเป็นยาเชื่อยามาดูเป็นสิ่งอ่ะตัวยามาซื้อเป็นสิ่งอ่ะอันนี้แท้ก็ลาช่วงเทศกาลปีใหม่ไงยุคนี้ตัวงานโชดซื้อโชดโคอันนี้แท้ก็ลา次年哈，你只过年一口，你等我下初次我口，花年提哈里年子啊一口呢，你等我下初次出口。กูแทงโง่ปัญญาก็ลายาจันนัวไงคดีอุบัติเหตุปัญญาภาพแบงของปัญญาคือ 96% สิตัวเฉพาะไงภาพแบงของปัญญาคือคดีเนี่ยเหตุตัวงวเฮียโชดชื่อคดีทำปัญญาคดีคือเอาดูนี่โลเชื่อมาเยี่ยมง่ายพอแบงของปัญญาคือปัญญาคือจำนวนคือเมียไปสิงานที่นี่คือเนี่ยอันตรายยากอาทิตย์แบงโงปัญญาช่วงเทศกาลปีใหม่งานทุกชีจิตแท้นี่ตัวงวเฮียโชดชิโคเอารัฐบาลเขามีนโยบายรณรงค์ลดอันตรายเกิดอุบัติเหตุจากการดื่มสุราที่นี่คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราซื้อเปิดจะมีดัวมากโดยนี่หลุดเชื่อมาทำไมเป็นอย่างคือมากุชื่อยรณรงค์ยังโง่สิพูดมาคือจากคนจะบางอุบัติเหตุเกิดยังมาขึ้นยาที่เรียนยี่ลิจ้าบ้างที่นี่เน้มย้ำทุกอย่างคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ละจังหวัดบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังที่เรียนยี่จ้าปีขว่าวูยูวูซูเธอจันเหนื่อยยุคโคนิจุโคมาเปสุราวูมาเจอาทิยิงกว่าโซสถานที่เวลางอดสุดท้ายวูมาวูสุดาทุยายูวูซูพันยามเลยว่าคือมีใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นที่ดีแจ้งที่นี่คือมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจอสมร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่กว่าต้านดายวัตจาเนโลชิสุดากับกุญยมางมาจะเปิดสมินดูรามากับกุญยมางปีว่าดูสุภาพยังว่าคือว่าสูถือหนาจีนยังอาจารย์หนายังว่าคือโลชินะว่าถูกว่ากุญยมางที่ถึงมองไม่ยาปีว่าว่าโลชิสูยิมือซื้อถั่วมองว่าคือรัฐบาลเขายากว่าอุปกรณ์แก้อาการว่ามาคือจั่วยาจะเกิดตามองไม่ยาคืออุปกรณ์ยาคือ300,000ชี้มาซื้อที่ดีจั่วไปเฉยๆของที่นี่คือว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ไว้ดาวว่าคือโซว่าคือนากัวปีว่าว่าโลชิโซว่าอีมือเชื่อมันก็ใช่คือว่าคือนาใช่ไหมคือยาจุดพักคือจั่วทำมาคือตลอดเส้นทางการเดินทางในช่วงปีใหม่ทั่วประเทศไทยงง
是你说嘛古，我记我把的是一直眼你过夜了，记不多咋个去做 KK， 我把他把的是哟耶耶。是个起点，阿姆罗呀你那古里芒奥罗，我只是拉姆拉子我，只是呀你做让我。说嘛古，我记我把的是一直眼你过夜了，记不多咋个去做 KK， 我把他把的是哟耶耶，我被是个起点。只是拉姆拉自我，只是愿你做让我。
现在正月啥头啊？姨妈把肉啊，现在正月啥头？弄色十片的弄过，姨妈把肉啊，自己妈的弄嘛Maksudnya dia maksudnya. Ima bazau, baba dia tipu. Mama, Baba, seni hamane me do, satse hamane habo. Ima bazau, baba dia suni. Mama, Baba dah seni hawa kotor do, satse hawa hajero. Ima bazau, baba dia suni. Ima hawa kotor dah sa.ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพรแก่ประชาชนชาวไทยเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 พุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยต้อนรับศักราชใหม่ 2569หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและสันติสุขคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยวางแผนเตรียมนักกีฬาร่วมการแข่งขันใหญ่ในปีนี้ทั้งโอลิมปิกฤดูหนาวเอเชียนบีชเกมรวมถึงกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 20 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพรแก่ประชาชนชาวไทยเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ดังนี้ทุกท่านได้ทราบแล้วว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสวรรคตข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันที่ได้เห็นประชาชนทุกหมู่เหล่าพรั่งพร้อมกันมาถวายสักการะพระบรมศพอย่างต่อเนื่องด้วยความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อบ้านเมืองตลอดมาจึงขอขอบใจทุกท่านเป็นอย่างยิ่งและข้าพเจ้าจะถือน้ำใจไมตรีของทุกท่านในครั้งนี้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจทุกอย่างโดยเต็มกำลังความสามารถต่อไปในรอบปีที่ผ่านมากล่าวได้ว่ามีเหตุการณ์ที่น่าวิตกห่วงใยอยู่พอสมควรเช่นสถานการณ์ระหว่างประเทศในส่วนต่างๆของโลกที่มีความแปรปรวนและตึงเครียดรวมทั้งภัยธรรมชาติอันร้ายแรงซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ได้เผยให้เห็นปัญหาข้อขัดข้องในด้านต่างๆอันกระทบกระเทือนถึงชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนขวัญและกำลังใจของเราทุกคนอย่างมากด้วยเหตุนี้การเพิ่มพูนสัมพันธไมตรีระหว่างมิตรประเทศและเสริมสร้างความรักสมัครสมานระหว่างเราทุกคนในประเทศเดียวกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะร่วมแรงร่วมใจกันให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นในอันที่จะประกอบกรณียกิจตามภาระหน้าที่ให้ประสานสอดคล้องกันโดยยึดมั่นในความถูกต้องความดีงามและประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติซึ่งจะทำให้ทุกคนในชาติได้รับประโยชน์สูงสุดความร่วมมือดังกล่าวนี้จะเป็นหลักประกันความมั่นคงของบ้านเมืองและความร่มเย็นเป็นสุขของเราทุกคนได้อย่างแท้จริงขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยและมีความสุขความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2569 แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลางด้านล่างมีตราพระปรมาภิไธยวปร.และตราพระนามาภิไธยสท.เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีตราพระบรมจักรีวงศ์อยู่ตรงกลางและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดสูทสากลทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในชุดไทยจิตรลดาส่วนด้านมุมบนซ้ายมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พุทธศักราช 2569 พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยสำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรและลงนามถวายพระพรณบริเวณสนามตรงข้ามศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระราชวังบางปะอินวังไกลกังวลพระตำหนักภูพิงราชนิเวศพระตำหนักภูพานราชนิเวศและพระตำหนักทักษิณราชนิเวศสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพรปีใหม่เนื่องในอภิลักษิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 บัดนี้บรรลุอภิลักษิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 วาระเถลิงศกเช่นนี้เป็นเวลาที่ทุกคนควรเพิ่มพูนขวัญและกำลังใจให้ทวีขึ้นอย่างมั่นคงเพื่อสร้างเขตเสริมปัจจัยในการประกอบคุณงามความดีสืบไปตลอดปีที่ผ่านมาคนไทยจำต้องประสบความสูญเสียอันยังให้เกิดความโทมนัสอาลัยอย่างใหญ่หลวงกล่าวคือการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งยังเผชิญพยันตรายอย่างหนักหน่วงทั้งธรณีพิบัติภัยยุทธภัยและอุทกภัยเป็นที่ประหวั่นพรั่นพรึงกันทั่วหน้าแต่ท่ามกลางความทุกข์ทั้งปวงนั้นคุณธรรมสำคัญซึ่งเป็นรากฐานของสังคมวัฒนธรรมและวิถีชีวิตไทยคือความกตัญญูกตเวทีกลับแจ่มจรัสเด่นชัดขึ้นอุปมาดุจแสงอรุณที่เร่อเรืองขึ้นในยามมืดมนดังจะเห็นประจักษ์ว่าแม้ในยามทุกข์ยากทุกคนทุกฝ่ายต่างแสดงความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินโดยสมฐานะแห่งความเป็นลูกไทยในขณะเดียวกันก็ยังเต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจกตัญญูกตเวทีต่อมาตุภูมิต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำบัดทุกข์บรรเทาภัยอุทิศสรรพกำลังเข้าช่วยปกป้องคุ้มครองและเกื้อกูลเพื่อนร่วมชาติให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์นานำพาขวัญและกำลังใจให้ฟื้นฟูคืนคงด้วยเจตจำนงจะสนองคุณของผู้เสียสละรักษาปณิธานของบรรพชนผู้สู้อุตสาหะปกป้องคุ้มครองประเทศชาติให้ยืนยงสืบมานับร้อยนับพันปีณโอกาสเถลิงศกใหม่จึงขอเชิญทุกท่านจงเทิดทูนความกตัญญูกตเวทีไว้เป็นคุณธรรมประจำชีวิตให้เพียรคิดถึงซาบซึ้งพระคุณบุพการีของตนและของมหาชนทั้งหลายอยู่ทุกขณะจิตเมื่อใดที่บุคคลตามรำลึกถึงพระคุณท่านและปรารถนาจะสนองท่านอยู่เสมอเมื่อนั้นเขาย่อมปิดประตูโอกาสที่จะคิดชั่วพูดชั่วและทำชั่วคนโบราณจึงมักกล่าวว่าคนกตัญญูกตเวทีชีวิตไม่มีวันตกต่ำเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะผู้กตัญญูกตเวทิตาธรรมอย่างจริงใจจะเป็นที่ไว้วางใจได้สนิทเป็นมิตรที่น่ารักใคร่เพราะมีอัธยาศัยน่ารักไม่เนรคุณไม่ลอบทำร้ายไม่กล้าประพฤติทุจริตเสียหายซึ่งจะทำให้บิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอดถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐต้องทรงพระโทมนัสหรือต้องเสียใจหากแต่จะหมั่นเพิ่มพูนสุจริตธรรมให้งอกงามขึ้นในตนเพื่อสนองพระคุณของบุพการีโดยมุ่งหมายให้ท่านได้ชื่นใจจะคอยระวังรักษาเกียรติเพื่อไม่ให้ใครตำหนิติเตียนกระทบกระเทือนไปถึงเกียรติของบุพการีวงศ์สกุลสถาบันและชาติบ้านเมืองของตนสมด้วยธรรมภาษิตที่ว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาแปลความว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีด้วยประการฉนี้ขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณความดีที่ทุกท่านร่วมกันบำเพ็ญเป็นเครื่องจันโลงสันติสุขสู่ประเทศชาติและประชาชนดลความโสมนัสพระราชหฤทัยให้บังเกิดในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อจักได้ทรงเพียบเพนด้วยพระบารมีธรรมและขอปวงประชาชาติไทยจงสำเร็จสมมโนรสในสรรพกิจอันประกอบด้วยธรรมจัญญานำความผาสุกเกษมสารมาสู่พี่น้องร่วมชาติตลอดพุทธศักราช 2569 โดยทั่วหน้ากันเทิน
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยถวายพระราชกุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2569 นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยถวายพระราชกุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2569 พร้อมจุดเทียนชัยมหามงคลจากไฟพระฤกษ์สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครซึ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมามีประชาชนพร้อมใจกันแต่งกายสีขาวร่วมสวดมนต์ข้ามปีอย่างเนืองแน่นนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณราชวรารามโดยมีการถ่ายทอดสัญญาณภาพงานสวดมนต์ข้ามปีผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์และช่องทางอื่นๆอย่างกว้างขวางขณะที่นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีสวดมนต์ข้ามปีพุทธศักราช 2569 ภายใต้ชื่องานจรัสแสงแห่งศรัทธาที่วัดสะเกษราชวรมหาวิหารโดยมีการประดับไฟ 1 ล้านดวงรอบบริเวณบรมบรรพตภูเขาทองพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์9มหามงคลภายในวัดสะเกษอีกด้วยชวนันท์มาลีรายงานหลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมามีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมเค้าท์ดาวน์ตามจุดจัดงานสำคัญต่างๆบรรยากาศในการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมเช่นงาน Central World Bangkok Countdown 2026 ที่ศูนย์การค้า Central World โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Original A Tribute to Love ตอกย้ำการเป็น Times Square แห่งเอเชียและหมุดหมายเอนเตอร์เทนเมนต์ระดับโลกโดยมีศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศมาร่วมแสดงความสุขและสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งยังมีการแสดงดอกไม้ไฟกว่า 100,000 นัดด้วยส่วนการจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2026 ที่ไอคอนสยามจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายใต้แนวคิด A Global Phenomenal Celebration at the Iconสะท้อนถึงบทบาทของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางสำคัญของการเค้าท์ดาวน์ระดับโลกถือเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คสำคัญพร้อมรับชมการแสดงพลุรักโลกผสานโดรนและพลุไฟอย่างยิ่งใหญ่สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากขณะที่ในต่างจังหวัดหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมเค้าท์ดาวน์ในรูปแบบอัตลักษณ์ท้องถิ่นผสมผสานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีสร้างบรรยากาศคึกคักไม่แพ้กันท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดนฤมลอุดมพรรายงานขอเดชะพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองชาติประชาไทยพ้นภัยผองสันติสุขร่มเย็นเป็นเมืองทองร่วมฉลองปีใหม่เชิดชัยโยด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ 7:16 น.รับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหลายประเทศทั่วโลกจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความหวังที่สดใสตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมาโดยในนครซิดนีย์เมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียเริ่มต้นปี 2569 ด้วยการแสดงดอกไม้ไฟสุดยิ่งใหญ่ซึ่งมีดอกไม้ไฟกว่า 40,000 ดอกเรียงรายยาวกว่า 7 กิโลเมตรพร้อมยกระดับการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นจากเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุกราดยิงเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณชายหาดบอนไดรัฐนิวเซาท์เวลส์ขณะกำลังจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลฮานุกะของชุมชนชาวยิวจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 15 ราย
ขณะเดียวกันในกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้มีประชาชนจำนวนมากมารวมตัวกันที่หอระฆังโพซินกักซึ่งตีระฆังจำนวน33ครั้งตอนเวลาเที่ยงคืนโดยเชื่อว่าเสียงระฆังจะขับไล่ความชั่วร้ายและนำมาซึ่งความสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองในปี 2569ส่วนที่ฮ่องกงเขตบริหารพิเศษของจีนยกเลิกการจัดแสดงดอกไม้ไฟเนื่องจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้กลุ่มอาคารที่พักอาศัยว่องฟุกคอร์ดในย่านไทโปทางตอนเหนือของเกาะฮ่องกงเมื่อวันที่26พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย161รายโดยเปลี่ยนเป็นการแสดงแสงสีแทนขณะที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนและกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียที่มีประชาชนจำนวนมากต่างออกมาเฉลิมฉลองปีใหม่และยังหวังถึงสันติภาพในการยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยืดเยื้อเกือบ4ปีกระทรวงกลาโหมของไต้หวันออกแถลงการเมื่อวานนี้ที่ระบุว่าไต้หวันยังคงอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงสุดจากกรณีที่จีนเปิดปฏิบัติการฝึกซ้อมรบด้วยกระสุนจริงระหว่างวันที่29ถึงวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการยิงทดสอบจรวดหลาย10ลูกรวมทั้งส่งเรือรบและเครื่องบินจำนวนมากไปประจำการใกล้เกาะไต้หวันซึ่งถือเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวและยั่วยุทางทหารที่เป็นภัยต่อความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคจนส่งผลให้นานาชาติประณามการกระทำดังกล่าวทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังสหรัฐอนุมัติการขายอาวุธยุทโธปกรณ์แก่ไต้หวันรวมทั้งความสัมพันธ์ทางการทูตที่ตึงเครียดระหว่างจีนและญี่ปุ่นเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันส่งผลให้ทางการจีนประณามอย่างรุนแรงหนังสือพิมพ์เลอมงของฝรั่งเศสรายงานว่าประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเตรียมแผนบังคับใช้ร่างกฎหมายห้ามเด็กอายุต่ำกว่า15ปีใช้งานโซเชียลมีเดียและห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียนมัธยมปลายในเดือนกันยายนนี้เพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนจากสื่อสังคมออนไลน์ต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะนายชนาชัยประสิทธิ์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในปี 2569นักกีฬาไทยมีโปรแกรมไปร่วมการแข่งขันหลายรายการเริ่มจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมฤดูหนาว 2026 ที่ประเทศอิตาลีพร้อมด้วยเอเชียนบีเกม 2026 ที่เมืองซานย่าประเทศจีนและกีฬาเอเชียนเกม 2026 ครั้งที่ 20 ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นซึ่งในส่วนของโอลิมปิกฤดูหนาวตอนนี้มีนักกีฬาประมาณ 6-8 คนส่วนบีเกมที่จีนจะมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า300คนขณะที่เอเชียนเกมจะต้องเตรียมนักกีฬาให้ดีที่สุดในปี 2026 เนี่ยจะมีเกมกีฬาต่างๆเนี่ยหลายชนิดกีฬาเชียวนะครับเริ่มต้นจากวินเทอร์โอลิมปิกเกมนะครับหลังจากนั้นก็จะมีบีชเกมที่ไหหยางที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็จะมีเอเชียนเกมที่นาโกย่านะครับก็จะต้องวางแผนนะครับการส่งนักกีฬาทำการแข่งขันนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยวินเทอร์เอเชียนเกมเนี่ยก็มียอดนักกีฬาแค่ประมาณ 6-8 คนนะครับยังไม่สรุปซึ่งหลังปีใหม่เนี่ยจะสรุปยอดนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ซึ่งเป็นเกมที่ท้าทายแล้วก็ยากมากสำหรับนักกีฬาไทยเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีหิมะนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นบีชเกมที่ประเทศจีนนะครับเมืองไหหยางนะครับอันนี้ก็จะมีนักกีฬาเจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณ300 กว่าคนนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นเอเชียนเกมนะครับก็จะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ในภาคพื้นเอเชียนะครับก็ซึ่งเราก็ต้องเตรียมทีมอย่างดีแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับสมรักคำสิงห์อดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกแอตแลนตาเกมและปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงแผนงานเตรียมทีมมวยสากลทีมชาติไทยในปี 2569 โดยเตรียมเดินหน้าทาบทามนักมวยไทยที่มีฝีมือดีและเชิงชกที่เหมาะสมเข้าร่วมทดสอบฝีมือคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเตรียมลุยศึกกีฬาเอเชียนเกมที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในเดือนกันยายนหนึ่งในรายชื่อที่อยู่ในข่ายถูกจับตามองคือลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 นักมวยไทยฝีมือเยี่ยมดีกรีแชมป์ประเทศไทยที่ยังไม่เคยได้เข้าร่วมทีมชาติซึ่งสมรักยอมรับว่าเป็นนักมวยที่น่าสนใจพร้อมทาบทามมาร่วมทดสอบฝีมือนอกจากนี้สมรักยังกล่าวถึงกรณีของรถถังจิตเมืองนนท์นักมวยไทยชื่อดังที่เคยมีข่าวแสดงความสนใจอยากมาชกในนามทีมชาติไทยรวมถึงนาบิล อานานนักชกรุ่นใหม่ที่มีรูปร่างและศักยภาพที่น่าสนใจในบางกรณีอาจจะต้องมีการพูดคุยกับชาตรีสิทธิ์ยอดธงประธานของวันแชมเปี้ยนชิพเพื่อความชัดเจนในอนาคตผู้ช่วยศาสตราจารย์พี่มนต์ศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเปิดเผยหลังจากได้รับการร้องทุกข์จากนายณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์หัวหน้าค่ายมวยเพชรยินดีต้นสังกัดของอริสรานุ่นเอียดหรือมงกุฎเพชรปราฟ้าที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการตัดสินมวยไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์พี่มนต์ศรีวิกรเตรียมเชิญดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนายกสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทยพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ 6 มกราคม
เวลา 10 นาฬิกาที่บ้านอัมพวันเพื่อสร้างความกระจ่างในประเด็นการตัดสินมวยไทยในซีเกมที่ผ่านมา พิจิตร กัญจนากุล รายงาน ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีหมอกบางในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นและระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อยในระยะนี้ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งในช่วงวันที่ 2-6 มกราคม 2569 ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ฝุ่นละอองในระยะนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากมีการระบายอากาศไม่ดีพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 13:30 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 31 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:21 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:01 นาที1 นาทีกับกปท
ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนนิยมเดินทางกลับภูมิลำเนาและมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเป็นจำนวนมากกรมการขนส่งทางบกได้ประสานจัดเตรียมรถโดยสารประจำทางและรถเสริมให้เพียงพอทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกในการเชื่อมต่อการเดินทางเพื่อลดความหนาแน่นในบริเวณสถานีขนส่งและสถานีรถไฟบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางฟีดเดอร์เชื่อมต่อทุกโหมดการเดินทางให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างไร้รอยต่อจัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนเฉพาะกิจ 1584 ณ สถานีขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าเดือนหงายคำว่าเดือนหงายประกอบด้วยคำว่าเดือนกับคำว่าหงายคำว่าเดือนเขียนสระเอดอเด็กสระอืออ่างนอหนูมีความหมายหนึ่งว่าดวงจันทร์เช่นแสงดาวหรือจะหารแข่งกับแสงเดือนในคืนเดือนเพ็ญได้เดือนเพ็ญหมายถึงดวงจันทร์เต็มดวงคำว่าเดือนอาจใช้คำว่าดวงนำหน้าได้คำว่าเดือนหงายหรือคืนเดือนหงายหมายถึงคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างไปทั่วผู้คนมักยินดีเพราะสามารถใช้แสงจันทร์นั้นทำกิจกรรมยามค่ำคืนได้เช่นนวดข้าวทอผ้าชมจันทร์ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนโรคภูมิแพ้ตอนที่ 2อาการของโรคภูมิแพ้มีหลากหลายเช่นน้ำมูกไหลเรื้อรังหอบหืดลมพิษผื่นคันท้องเสียอาเจียนบางรายอาจมีอาการรุนแรงถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้สำหรับการป้องกันโรคภูมิแพ้ควรสังเกตและหลีกเลี่ยงสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้หากไม่แน่ใจว่าตนเองแพ้อะไรควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและแนวทางการป้องกันที่เหมาะสมที่สำคัญควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอหลีกเลี่ยงการสัมผัสและเข้าใกล้สารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภูมิแพ้และทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่ 2 ติดตามรับฟังคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ค่ะความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคณิษฐาลือสัตย์บรรณาธิการข่าวจันทิมาเจษฎาจิตพัฒนาและชโลธรจัญญาอ่านเมื่อปีเก่ากำลังจะผ่านไปและปีใหม่กำลังจะเข้ามาให้ทุกความเหนื่อยล้ากลายเป็นพลังให้ทุกความหวังกลายเป็นความจริงเริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้มความสุขและกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างสวัสดีปีใหม่อยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณและคนที่คุณรัก ฮัลโหลว่าไงเพื่อนกำลังขับรถอยู่เลยนะนี่จะขึ้นทางด่วนแล้วนะนี่คุณขับไปคุยไปจับพวงมาลัยมือเดียวแบบนี้เดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกรู้ไหมคุยโทรศัพท์เวลาขับรถเนี่ยเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ5เท่าเลยนะคะไหนจะเสียสมาธิปฏิกิริยาตอบสนองก็ช้าลงจะเหยียบเบรกจะบังคับพวงมาลัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะช้าลงกว่าปกติ 0.5 วินาทีเลยนะคะคุณอุ๊ยจ้าเลิกแล้วต่อไปนี้ขับรถจะไม่คุยโทรศัพท์แล้วจ้ากลับมารับฟังข่าวช่วงที่ 2 ครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ขอเชิญรับฟังคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาครับลำดับต่อไปขอเชิญรับฟังคำปราศัยของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับในโอกาสที่ปีใหม่ 2569 ได้เริ่มต้นขึ้น
ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในประเทศหรือต่างแดนเทศกาลปีใหม่โดยปกติแล้วเป็นช่วงเวลาแห่งความเบิกบานเป็นเวลาที่เราได้หยุดพักทบทวนสิ่งที่ผ่านมาและเติมพลังใจให้พร้อมก้าวเดินต่อไปข้างหน้าแม้ตลอดปีที่ผ่านมาพวกเราหลายคนจะต้องเผชิญกับอุปสรรคความเหน็ดเหนื่อยหรือความทุกข์จากภัยคุกคามและความไม่แน่นอนในชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่และมีความชัดเจนเสมอก็คือหัวใจของคนไทยหัวใจที่อดทนอดกลั้นและยังคงเปี่ยมด้วยความหวังมิตรไมตรีและความมีน้ำใจต่อกันคนไทยเรายังคงมีรอยยิ้มให้กันได้ในทุกช่วงเวลาคุณลักษณะเช่นนี้เองคือพลังสำคัญที่ทำให้สังคมไทยสามารถยืนหยัดและก้าวผ่านความท้าทายรวมถึงประคับประคองกันในยามเกิดความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าสำหรับช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่นี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่พี่น้องประชาชนจะได้ใช้เวลาอันมีค่ากับครอบครัวผมขอให้ทุกท่านเดินทางและเฉลิมฉลองด้วยความไม่ประมาทเคารพกฎหมายและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญรัฐบาลขอขอบพระคุณและเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องทหารกำลังพลในกองทัพของเราที่เสียสละประจำการอยู่ตามแนวชายแดนในโอกาสนี้ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือรวมถึงขอพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจงได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมีความสุขความเจริญคุ้มครองทหารหารของเราให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงและเสริมพลังให้พวกเราทุกคนก้าวพ้นอุปสรรคใดๆที่กำลังเผชิญอยู่ไปได้ด้วยดีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราชและพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์โปรดอภิบาลบันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำเร็จผลดังพระราชาฤทัยปรารถนาสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่ปวงประสบนิกรชาวไทยตราบกาลนานสวัสดีปีใหม่ครับที่จบลงนี้คือคำปราศัยของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ลำดับต่อไปขอเชิญรับฟังคำปราศัยของนายอดิศักดิ์ตันติวงศ์ประธานศาลฎีกาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านเนื่องในอภิรักษ์ขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ผมและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเกษมสำราญพระบารมีแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์ปีที่ผ่านมาศาลยุติธรรมยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมตามบทบาทหน้าที่ในฐานะองค์กรที่ใช้อำนาจตุลาการในการพิจารณาพิพากษาอัตคดีรักษาความเป็นธรรมตลอดจนการให้ความคุ้มครอง
สิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยยึดมั่นในหลักนิติธรรมภายใต้ความสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรมและปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักนิติธรรมตลอดมาภายหลังเข้ารับตำแหน่งประธานศาลฎีกาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผมได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการศาลยุติธรรมภายใต้หลักคิดคุณธรรมนำทางสร้างศรัทธาพัฒนาคุณภาพเพื่อมุ่งยกระดับการอำนวยความยุติธรรมของศาลไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นโดยมีแนวทางที่สำคัญประการแรกคือคุณธรรมนำทางมุ่งเน้นให้บุคลากรฝ่ายตุลาการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมดำรงตนตามแบบอย่างอันดีงามของตุลาการเพื่อให้การวินิจฉัยคดีเป็นไปโดยเที่ยงธรรมและปราศจากอคติทั้งปวงสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในกระบวนการยุติธรรมอย่างยั่งยืนประการที่สองคือสร้างศรัทธาศาลยุติธรรมตระหนักดีว่าศรัทธาของประชาชนเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงในกระบวนการยุติธรรมเราจึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการสื่อสารและประชาสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อลดช่องว่างระหว่างศาลยุติธรรมกับประชาชนสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการอำนวยความยุติธรรมและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนควบคู่ไปกับการพัฒนาการบริการให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้ง่ายสะดวกรวดเร็วและประหยัดยิ่งขึ้นและอำนวยความยุติธรรมและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในหลากหลายมิติและให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในยุคปัจจุบันและอนาคตประการที่3คือพัฒนาคุณภาพศาลยุติธรรมไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทันต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดจนพัฒนาระบบงานและกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดตามมาตรฐานสากลรวมถึงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคุณภาพของคำพิพากษาและคำสั่งเพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงธรรมเพื่อให้ศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในสังคมแห่งข้อมูลข่าวสารและโลกดิจิทัลศาลยุติธรรมจะยังคงเป็นองค์กรที่ยืนหยัดปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมโดยยึดมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อทำรงไว้ซึ่งความสงบสุขของประชาชนและประเทศชาติสืบไปในสุภวาระอันเป็นมงคลนี้กระผมในนามของคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมขอส่งความห่วงใยและความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพรรณนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดจนมีกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็งมีสติตั้งมั่นที่จะดำรงอยู่บนความถูกต้องพร้อมฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการเพื่อความสงบสุขสถาพรของพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไปสวัสดีปีใหม่ครับที่จบลงนี้คือคำปราศัยของนายอดิศักดิ์ตันติวงศ์ประธานศาลฎีกาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ลำดับต่อไปขอเชิญรับฟังคำปราศัยของนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักเคารพทุกท่านเนื่องในอภิรักษ์ขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ผมขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชพระบารมีแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโป
รดอภิบาลประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเกษมสำราญเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนานในช่วงปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เผชิญเหตุการณ์ปัญหาการปะทะตามแนวชายแดนทำให้เกิดการสูญเสียบาดเจ็บและอพยพผู้คนจำนวนมากในโอกาสนี้ขอสดุดีในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเหล่าทหารกล้าผู้ยืนหยัดอยู่แนวหน้ายอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยขอแสดงความเสียใจและขอส่งกำลังใจให้แก่ครอบครัวของทหารกล้าและพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นอกจากนี้ประเทศไทยยังประสบเหตุการณ์อุทกภัยที่มีความรุนแรงสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมากผมขอแสดงความเสียใจและขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านมีพลังกายและพลังใจที่เข้มแข็งสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากและฟื้นฟูความเสียหายให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วอย่างไรก็ตามอุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนให้เราได้ตระหนักและให้ความสำคัญต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วรวมถึงการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบในอนาคตอย่างยั่งยืนสำหรับสถานการณ์การก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งทวีความรุนแรงส่งผลเสียหายต่อประชาชนและระบบเศรษฐกิจเป็นวงกว้างไปทั่วโลกรัฐสภาไทยได้พิจารณาและอนุมัติกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมุ่งเน้นการป้องกันปราบปรามตอบโต้ภัยไซเบอร์เร่งคืนเงินให้ผู้เสียหายและสนับสนุนให้มีการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อติดตามเส้นทางการเงินและจัดการบัญชีม้าอย่างทันท่วงทีรวมทั้งได้แสดงบทบาทอย่างแข็งขันในการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ในเวทีระหว่างประเทศโดยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคณะผู้แทนรัฐสภาไทยได้นำเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนเพื่อรองรับข้อมติเกี่ยวกับประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมไซเบอร์และกลุ่มสแกมเมอร์ในการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาครั้งที่ 151 ณ นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสและได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นเกิน 2 ใน 3 จากประเทศสมาชิกนอกจากนี้รัฐสภาไทยยังได้เสนอให้สหภาพรัฐสภาจัดตั้งคณะทำงานเพื่อประสานงานเกี่ยวกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ข้ามชาติภายใต้กลไกของสหภาพรัฐสภาเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางกฎหมายระหว่างรัฐสภาการดำเนินการดังกล่าวของรัฐสภาเป็นการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนมาปฏิบัติให้เป็นมาตรการทางกฎหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศรวมทั้งเชื่อมโยงการแก้ไขปัญหาระดับชาติสู่ระดับสากลเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและมั่นคงสำหรับทุกคนสุดท้ายนี้ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงสำลิดผลในสิ่ง
พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ ที่จบลงนี้คือคำปราศัยของนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภาเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือรากฐานของความเป็นไทย ร่วมกันสืบสารปกป้องและภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติเพราะความมั่นคงของแผ่นดินเริ่มต้นจากหัวใจของเราทุกคนรักชาติรักษาศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รวมพลังความรักสร้างชาติให้ยั่งยืน ท่านผู้ฟังคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคีเครือข่ายเปิดจุดบริการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชน150จุดทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชนช่วงปีใหม่ 2569 ติดตามได้จากรายงานค่ะ ทุกปีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่หลายหน่วยงานได้บูรณาการความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอีกหน่วยงานร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคีเครือข่ายจัดตั้งจุดบริการประชาชนภายใต้โครงการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชน77จังหวัดทั่วประเทศจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างประโยชน์แก่สังคมโดยรวมโดยปีนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้บูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดตั้งจุดบริการประชาชนกว่า 150 จุดตามเส้นทางสายหลักและสายรองทั่วประเทศนางนฤมล พินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคมและโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยดูแลประชาชนให้เดินทางปลอดภัยแต่ยังเป็นโอกาสให้นักเรียนและนักศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาได้ฝึกทักษะและการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมรวมไปถึงการมีจิตอาสาให้บริการสังคมและยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ควบคู่กับการฝึกทักษะทำให้ได้รับประสบการณ์จริงจากการลงมือปฏิบัติดำเนินการกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาให้เป็นของขวัญต้องขอบคุณกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะคะที่ได้ให้โอกาสกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานอาชีวะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยและสุดท้ายปลายทางก็อยากจะให้น้องๆอาชีวะเนี่ยได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็หากเรียนจบไปแล้วก็จะได้มีงานทำในเอกชนแล้วในการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาเราก็จะส่งเสริมน้องๆอาชีวะยิ่งขึ้นไปนะคะเราจะใช้อาชีวะนี่แหละสร้างชาติสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยเพราะว่าเรียนจบแล้วมีงานทำจริงสำหรับการตั้งจุดบริการประชาชนภายใต้โครงการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนนี้ภายในจุดบริการมีการให้บริการในด้านต่างๆกับประชาชนอย่างครอบคลุมทั้งการตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์และรถยนต์ไฟฟ้าการซ่อมบำรุงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรวมถึงจัดพื้นที่พักผ่อนเพื่อคลายความเหนื่อยล้าก่อนออกเดินทางนอกจากนี้ยังมีบริการนอกพื้นที่ในกรณีฉุกเฉินรัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดให้บริการผ่านรถโมบายและรถจักรยานยนต์ฟิกอิทจิตอาสาพร้อมให้คำแนะนำข้อมูลต่างๆแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติประชาชนสามารถค้นหาสอบถามข้อมูลและขอความช่วยเหลือเบื้องต้นผ่านแอปพลิเคชันอาชีวะอาสาและ LINE Official อาชีวะอาสาการดำเนินงานทั้งหมดนี้มุ่งสร้างความปลอดภัยในการเดินทางส่งเสริมจิตสำนึกการขับขี่อย่างปลอดภัยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนสังคมและให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศพร้อมต่อยอดไปประกอบอาชีพในอนาคตผดิตนาถขวัญแสนสุขรายงานตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเต็มรูปแบบควบคู่กับการน้อมนำหลักศาสนาบวรบรมและหูกุมปากัดแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทยยังคงเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องโดยกำหนดให้การปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติพร้อมมอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปส.ฝ่ายปกครองและหน่วยทหารบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสยังคงพบการแพร่ระบาดของยาเสพติดในระดับสูงโดยพลตำรวจตรีประยงโคตรสาขาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่าสาเหตุสำคัญมาจากปัญหาเด็กและเยาวชนออกนอกระบบการศึกษาจำนวนมากส่งผลให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดประกอบกับบริบทพื้นที่ชายแดนทำให้ยาเสพติดถูกลักลอบลำเลียงผ่านและย้อนกลับมาจำหน่ายภายในประเทศตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสจึงดำเนินการทั้งด้านการป้องกันและการปราบปรามโดยด้านการป้องกันได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สถานศึกษาและชุมชนให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนขณะที่ด้านการปราบปรามจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดในทุกมิติตั้งแต่ผู้เสพหากไม่สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงการกวาดล้างผู้ค้าทั้งรายย่อยรายใหญ่และเครือข่ายสำคัญโดยบูรณาการกำลังร่วมกับตำรวจทหารและฝ่ายปกครองภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสจากการสำรวจแล้วปัญหาหลักของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ใช่เรื่องความมั่นคงหรือการก่อเหตุรุนแรงนะครับแต่เป็นเรื่องของยาเสพติดเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกที่ทำได้และทำได้เลยก็คือเรื่องการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครับที่ผ่านมามีการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญอย่างต่อเนื่องอาทิการจับกุมไอซ์น้ำหนักรวมกว่า900กิโลกรัมและการจับกุมยาบ้ากว่า 1,800,000 เม็ดสะท้อนถึงความเข้มข้นในการปราบปรามนอกจากนี้การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนยังต้องอาศัยหลักบวรและบรมคือบ้านโรงเรียนและศาสนารวมถึงการขับเคลื่อนแนวทางฮุกุมปากัสหรือธรรมนูญหมู่บ้าน9ดีเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและเฝ้าระวังทั้งนี้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนคือกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมปลอดยาเสพติดและความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนประพิชญานันท์ เทพรักษ์ สวท นราธิวาสรายงานคุณได้สิทธิ์กู้เงิน 300,000 บาทหากสนใจคลิกลิงก์นี้ได้เลยอย่าคลิกเด็ดขาดงานพาร์ทไทม์ออนไลน์งานสบายรายได้สูงอย่าเชื่อครับชีวิตจริงไม่มีใครคอยเตือนแบบนี้กลโกงอันแยบยลอีกมากมายของมิจฉาชีพโดยการส่งข้อความโทรศัพท์สายโทรเข้าหลอกส่งพัสดุรวมถึงแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยการไม่โลภไม่ตื่นตระหนกกับข้อความชวนให้หวาดกลัวไม่หลงเชื่อใครง่ายๆรู้เท่าทันสื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องการรักษาศีลโดยหลวงพ่อปราโมทย์ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเหตุมีผลรองรับนะอย่างบอกว่าถ้าเรารักษาศีลเป็นนะเราก็สอนคนอื่นให้รักษาศีลคนรอบๆตัวเราต้องรู้จักรักษาศีลนะการรักษาศีลที่ดีเบื้องต้นต้องตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศล5อย่างทางกายทางวาจาศีลเนี่ยเป็นเครื่องควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยเบื้องต้นตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะไม่ทำผิดทางกายทางวาจา5อย่างนั่นแหละศีล5นั่นแหละพอแล้วละให้มีสตินี่แหละคอยรู้ทันเวลากิเลสอะไรเกิดขึ้นที่ใจคอยรู้ทันราคะเกิดขึ้นที่ใจคอยรู้ทันโทสะเกิดที่จิตใจคอยรู้ทันถ้าเรารู้ทันกิเลสที่เกิดขึ้นที่ใจนะกิเลสจะครอบงำจิตใจไม่ได้อย่างทันทีที่รู้ว่าโทสะเกิดขึ้นโทสะจะดับอัตโนมัติเพราะเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติงั้นพัฒนาสติขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการรักษาศีล
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิกาประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาความที่ไทยนิรักสงบแต่ทุรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติประเทศเพื่อเดินประเทศชาติไทยต้องเรียนมีชัยชโยประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service,
grace and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever.อาเดือไทยมิขอสองผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิชนีเถามิเนนือมาหลักเฮ้มาเงเลเชญาเธอมิเนอาดูมาโยหานาลูอายองเนือเกอเนโยเยบอเนมาอีนอายอมาโดอาดูเนโอเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนือมาเนือสาวเนวอจอยเรญาอาดูมาโยหานาลูอายองนือมาหลักเฮ้ยอจอนาลูเนือเกอเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชอเจอโยกานาลูอาเย็นเย็นเจริญเงอันนี้เชื่อว่าบาลาเชสีอาคนนี้พังอายาโกเชสิเงนอแต่ก็คณะรัฐมนตรีบอกเจ้าหลวงอาเย็นนี้สัญชาติก็สาลูเดินชาวบ้านเนี่ยก็ดูเดและบอกจางหาเดยเนียเดเธอก็ย่อมมาตรา17แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ2522และขั้วเธอก็เธอเนี่ยอาเย็นนี้เธอก็ถ่ายมิขอหลักคุยพ่ออ้อเหลือว่าเมื่อนี่จอลาเดอเขาเนี่ยรอทะเบียนประวัติและขั้วเธอย้อนฉายเจียเดินนะขอเนี่ยเย็นเนียวเธอก็อยู่หาก็ดูการขอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและขั้วเธอเดินยาเมเจเดเยเนียเดเพราะแน่เยเนียวมาตรา7ทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพศ2508เยนี้เธอก็ถ่ายมิขอหลักคุยเดแล้วแน่อาดามงนะอามาเธอก็ทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนและอ้อเธอเยนี้สัญชาติสัญญาเมเจเดเยเนียเดใช่ก็ดูนะขอนี้กูเทเมืองหลักคุยย่อนะเธอก็สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองและคุกาชัญญาไม่ได้ยมือยอหลักคุยนะเยเนียเธอก็ในอำเภอโยฮันเนโจดัวรอราชการอายามหลักคุยอันนนีเชวบาลาโกซีอาคนนี้พังอายาโกเชวขวงเกนีเดเยเนียวแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อรัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง15หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงิน
และตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซาก รวมพลังคนไทยต้านภัยสแปมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีจากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจมาถาเจริญานาโกโฮมาเลยนาโกนากาสปสชขอนาโกลาซาเพฮอเนเมเอขออดูอติยาลวยชิฮอหมอเนดอบิลวยบาทอนซุมอยาลาซาเมเขวตาหมอโดโดเนเฮลวยขอลาซาญาเมหมอเนฮอมอนาลูกาเนนุเจลวยลาซาญาเมอีคันจอลาซากะเกนีฮอเนเมสิญญาเจมอนาสปสชติซุ่มจำยอสปสชเขตหนึ่งเชียงใหม่นากาจำยองาซุ่มญีเยงาซุ่มงปายดามโอเดนากาตีโกจำยอนึมานากอนาลูเดนากาติซุ่มญีซุ่มโยกานาลูกะตุเมเดรักชาติไทยใส่ใจโลกนี่คำขวัญวันเด็กปีนี้นี่นาแล้วเราจะไปเล่นเต้นเที่ยวที่ไหนกันดีอะมาที่นี่เลยจ้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญน้องๆหนูๆร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 เวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงกิจกรรมตอบคำถามเล่นเกมรุ้นรับของรางวัลมากมายแล้วพบกันนะคะชอเมียผู้เลยยืนยัน
しの神情報に赤せかきかでまごちょごだじょごちょばじょごにゃきまきだぼかざま横いによじょさいくのうおじょさのよでいこいこなとまあまかなめゆじんぼなしらにゃきらにのえぼしゃしゃしゃるわしらねばごしょうぶしょうあくまかざあかじょほじめあぬまなしゃしのかみじょうこに赤ちかちかでまごしょとだじょごしょばじょごにゃきまきだぼかざま横いによじょさいくのうおじょさのよでゆこゆこなとまありまかざめのじょぼのちらにゃきらきのえごしゃしゃしゃるわしられまごちょうるじょうあんまかざあかじょうじめあぬまなしゃちのかみじょうこに赤ちかじかでまごちょとだじょごちょばじょごにゃきまきだぼかざま横いによじょさいくのうおじょさのよでゆこゆこなとまありまかざめのじょぼなしなにゃきらきのえごしゃしゃしゃるわしられまるわしられまきらきのえごしゃしゃしゃるわしられまるわしられまอุสพออุดธรรมะเดยนี่มีขังยาโยกานาลูเนอเยเนียวเยเนียวอินานะคาทังพาอันเนกะละแมเดเยเนียเดอันนติบาลาทิสีอาโคนิพังอายาโกช่วยงานเนชาลามิเนลอยนี่คือมิเนโยฮานาลัวละคาเชตาเนี่ยรอโจดูอินยูฮะกายามละคือนาแล้วเลยเยนี่ยมยากาคนนี้โยฮายอละค่อยยอหาเย็นยินเนยอหาชอนเนยอหาผู้ละค่อยที่คอเนรอยาถอนเจเนยาจ่ออายาละค่อยยาหลัวด้วยเนี่ยที่มีในยอหาเนเราก็ตั้งพายามหัวชะลาหลัวยอหาในนึงจังหายาหลัวเดเยเนี่ยเดเธอเนี่ยล้อกึลังบิกเกอร์เลยละเดยอหานาหลัวในเดเยเนี่ยเดงาก็ดูแล้วนั่นว่าเยนี้คาริยามิเนี่ยเราเนี่ยดามีเยเนี่ยหัวตายอหานาหลัวกึลังบิกเกอร์เนี่ยเลยแต่เดเยนี่เดาเดที่เขาล้วยแล้วจะได้มาเย็นอินาล้อกว่านาอันเนชาลาล้วยล้อเย็นเนี่ยเธองามาโดนนะเหก็มาจ่อเย็นเนี่ยแล้วนะเธอเนี่ยล้อยอมยานามาจ่อเดเย็นเนี่ยเดเธอเนี่ยว่านาอันเนชาลาล้วยล้อเลยที่มีเนี่ยเย็นเนี่ยงามาโดนมาจ่องาละเหก็พอมีมัวเนี่ยล้วยเธอจ่อแม่เย็นเนี่ยดูบามาล้อเย็นเนี่ยที่มีเนี่ยเย็นเนี่ยจงหานาล้วยล้อจ่อนาล้วยชันแท้เนี่ยนะหาลาล้วยนะหาดามาเดเยเนียเดอินาคาทังพระอนันชลาหลวยานาหลวง
กลหึมาเดและที่พอแพ้ก็ดมมียแทเยเนียวตะกามข้อปานนะหามาเฟบัวปานนะหามาลอยเยเนียวที่คนล้อนี่เจลังเงลอยเยเนียวที่คนล้อจะดาลาเนี่ยก็บินละล้อขอสึกโดเลอายามเฮละคุยขอนี่ที่คนล้อจะดามาเดงาขอได้เยเนียวล้อหากันยาล้อละเจนล้อเยเนียวล้อเธอก็ก็เฮจะกายกาดนะแม่เราเห็นเนี่ยเดียขาก็ก็เราเห็นนี่ก็ต้องช่วยก็ก็แม่รัฐบาลพนันจะกายกาแม่เราก็พนันจะกายกาดนั้นในบิสิบิกามาดีนะต่อชาขอนี้พอในปีหน้าหาได้บิบยอเลยนะหาได้ผายเราเห็นเนี่ยไม่ได้เห็นเนี่ยนะหลัวเลยจนเราหลุดชันเทนนะหาเราหลัวนะหาในแม่เดียเห็นเนี่ยได้เนยเราก็ก็แลมทำมาขนุก็จะกายกาได้นั้นในบิสิบิกามาดีเห็นเนี่ยดีที่ขอร้อยจะนำมาเย็นเนี่ยก็เลยน่าเย็นเนี่ยอันนั้นจะแม่จะกะเอกะนั่นแหละมาเดียเย็นเนี่ยนิ่มสอก็เย็นนี่นะทอนเจออเดียขาอันนั้นอยากที่นอนฉลังอเดียเย็นเนี่ยเดบาลาสีนะขอเนี่ยทีสีล้ออาโคนะมังที่โคงาเดียเย็นเนี่ยเดไทยอันนั้นอินาวันพฤหัสบดีอันนั้นอันนติบาลาสีนะมกราคมอาโคนะขอเนี่ยที่พังอายาโกช่วยเดียเย็นเนี่ยเฮนะโคตัวละตัวอินาคาทังผ้าอันนั้นเดยเนียวเดกังอันนั้นก็เริ่มท่าเธอมันยังจะกาดในมีน้าล้อตัวชาคาทังผ้ากาชาเกอตัวชาทิบยุ่มแล้วนะหาดามาเยเนียวอาพี่อาบอไม่อันนี้อาโกอาชอนเมนูบามาโยวานาโลยูโรฮึโดซาโล
ธนาขอนิตาชาหล่ออินนนึงไอ้ยามร้อยชะลาร้อยขัดผ้ากาชาเกิดต่อชาเย็ดเนียพอเนี่ยบินาหาดามาเดเย็ดเนียเดโยหานาลุยนะฮะเบียวดุลอยเย็ดเนียจนอปากาลาเนี่ยนะฮะลาไอเย็ดนี้โยหานาลุยอุดุธรรมะเย็ดเนี่ยล้อมข้อปันเนี่ยนะฮะมาเฟซบุ๊กปันเนี่ยนะฮะมาแล้วเลยนี่หัวขัดผ้าไอ้ยามมันนอนก็เล่าหรือว่าเย็ดเนียขัดผ้าต่อชาขอในเย็ดเนียพอในบินาหาดามาเดเย็ดเนียเดยมยาขอเนี่ยล้อเย็ดเนี่ยเธอเนี่ยอินาฮุก็ก็เอียล่าแล้วขอนี่โจด้วยเย็ดเนี่ยล้อแต่ก็อุทยานปามยมยากาสตามาบีจีนี่ตัวจะบีหาอย่างง่ายแท้เย็ดเนี่ยเธอมีเนี่ยเอียล่าเราอยู่ก็จะอยู่ว่าไปยังหล่อเดเย็ดเนี่ยเดก็ในร่างกายก็เริ่มถ่ายจากเอกาด้านไหนมาเดเย็ดเนี่ยไอเย็ดเนี่ยฮุก็ยมยากานะขอนี่ล้อเนี่ยชอบมอเลยนะขอนี่สาวทีเจนะล้อเนี่ยมาอยู่ข้างเนี่ยเธอหมอยดื้อมาสาเย็ดเนี่ยล้อยอมยาเนี่ยยามองอาเดเย็ดเนี่ยเดน่าอบชมอภิชมแต่มังเงอลอเทียนะขอเนี่ยเธอชกาดาชกามาขอเนี่ยมาอยู่ข้างยานี้รอสาวเลยเนี่ยพาอยู่ข้าขอเนี่ยที่เห็นนะขอนี่ทุละเหนือละเบละเรื่องอะไรนะเห็นแล้วภาษาเถียงพยังอาเทียเนี่ยรออยู่ข้างยากาเนี่ยเฮ้ทุละนะมาพาอยู่ข้างยาแล้วพาเปียขอนี่พาจ่อเลยเย็ดนี้เธอมีเนี่ยรอเย็ดเนี่ยเฮก็เฮกองจากเอกาด้านไหนในบิสิบิกาหมอนยาเดียยุ่มเลยรอเย็ดเนี่ยบอชมอพิชมอมาส่วนอะไรเธอก็เกิดรัวรอเย็ดเนี่ยอยู่เงี้ยมาอยู่ข้าเลี้ยวรู้รอพาอยู่ขอเนี่ยไอ้ยังอ๋อนี่อยู่เนี่ยเหมือนน่ะมาอยู่ข้างยารู้น่ะพาอยู่ข้าขอเนี่ยเธอเห็นนะทุลารู้น่ะพาทุลาอย่างละมาพาอยู่ข้างยานี่พาเปียอีเลยรอเย็ดเนี่ยมังเงินนะขอเนี่ยอุศยนะอาจจะทุเจออาจจะทุกข้อเจอเราจะมีเนี่ยราคามาเช่งอ่ะน้องปากกระนาเธออยู่โยกแต่ดูเลยเราเลยอย่างนี้เฮก็หัวลูกนะเราเนี่ยเธอน้องปาราคามาเช่นเนี่ยยาเจเนี่ยเธออาจจะมุ่งเข้ามามือแล้วเราเนี่ยเธอมีเนี่ยเธอก็กรมสุขภาพจิตและคุ้งอาเทเนี่ยหมอเธอก็เนี่ยจากการกาหลอดโยจังผังง่ายอยู่ทำมาด้วยโยเขาเลยอะไรเนี่ยผังง่ายเลยยุ่มเลยเย็นนี้จะได้ยาผาจะกะเอกาด้านในบิสิบิกาเนี่ยเดเย็นเนี่ยเดกดตีสิตียางง่ายแถเย็นเนี่ยอยู่หาจังยาวทะเลาะเย็นเนี่ยอันดับแรกตีนะขอเนี่ยน้องเขาไปอยู่เงี้ยล้อนาฬิทิลาตาถ้าอยู่เจเย็นเนี่ยล้อเธอนาฬิทิลาตาอยู่เจนะอุจิพออยู่เล่งเงี้ยมาอยู่ขายอยู่ในปีสองเจเย็นเนี่ยเธอมีเนี่ยล้อเย็นเนี่ยน้องป้าเจ้าถ้าอยู่เจอหรอเย็นเนี่ยเราเมียอายมยานี่นะเราอาบชมอาพิชมมอเลียนะคนนี้เธอก้าคอยมายามีเนี่ยเราอย่างนี้มามุ่งช่วยไปงานในเย็นนี้เราถึงมีเนี่ยอายามยอมไม่นิจาน้าอยากเป็นคนยอมยานิจานะคนเนี่ยเทียนะคนเนี่ยทีวีเขาเนี่ยอยู่ขาวโลแล้วคนนี้เราเย็นเนี่ยยอมยานิจาเย็นเนี่ยถึงมีเนี่ยเราอยู่ขันยากันเนี่ยนาฬิทิลาตาถ้าอยู่เจเดแล้วตัวก็งานแทนเย็นเนี่ยนะนี่ที่เตียก็ดูนะขอเนี่ยเธอเนี่ยหาเงินเยอะจังเลยเนี่ยที่ปอนากาเจ้านาซาโลแล้วงานในอย่างนี้เรายาหมูหุ่มมาเกโลแล้วเรายุ่งจ่อเลยเนี่ยก็มาชนเงาโลมันก็น่าขอนี่ยาเพียวมายาอีกคนละซาลามือโลเราโคโลเอเจอยู่หากาเลนี่แต่แล้วงานแล้วงานเราในอย่างนี้อยู่หามาดูหากายาซาโดภายเราที่มีเนี่ยเนี่ยเดเธอเนี่ยที่อาณาบชมอภิชมมองกว่าสักการมิเนี่ยเราอยู่หายาเดเบอร์ทำสักสุนีจ่อแล้วแต่แม่เนี่ยอย่างนี้ยาหมูอาจารย์นาเกอขอเนี่ยมาบีแล้วอย่างนี้เฮ้ยอาจารย์นานาขอเนี่ยมาบีหมอแล้วอย่างนี้ก็อาจารย์นาบีซาโดเธอยอมือแม่เจที่มิเนี่ยยาเดขอเนี่ยเราบชมอภิชมมองมาเดลงไงมิเชลมาเนี่ยเดอหุ่มมาล้วนแล้วมาเงินนะเลยเนี่ยอาจารย์มายาเจ้านาขอเนี่ยมอดูเฮกาจีอาซาโดภายนั้นว่าบีมัวเจเดเจมังเงเจเดเนี่ยเดเฮนั้นยี่ติแล้วน่าสมติก็ดูนะคนนี้กันนะเธอก็ชอบเครื่องดื่มคาเฟอีนและคุ้งอาเทียเนี่ยเครื่องดื่มคาเฟอีนแล้วเธอนะขอเรียนมานี่นะกาแฟแต่มังเงเดที่อานาอุจิปาอยู่ข้าวยอสานะล้อกาแฟเธอแต่มังเงรอบบ่อขอนี้เงเนี่ยน่าชอบเครื่องดื่มชูกำลังและคุ้งอาเทียเนี่ยเฮนะคนนี้ก็บีอันละเลยดอเจแล้วเนี่ยที่อานาเอากำลังการจังอ่ะนะโลที่อานานักการนี้ขอพิจูนี่ก็ยังไม่รู้ละชอบเครื่องดื่มชูกำลังและขั้วเธอยันในดอมแมนเฮียนี่เฮก็เดือยันเจเดเฮียเนี่ยเดดอมนะคนนี้อุตส่าห์ยามละขั้วโล
那个好巴罗来讲呢，到呢了，我好在的呢了，到巴乌几个呢那话呢，他怕到节也呢到那么有还就呢别呢节的也呢的还有巴巴查拉个呢也呢，他们呢了和个到这话呢一样的那个他也呢的，那。ทีก็ดูนะคนนี้อยู่ดูรออยู่ดูคนนี้อิงอาเทียเนี่ยเทียนะอยู่มาซานะคนเนี่ยอยู่ขายอสาโลแล้วรอเทียนะอุจีเงี้ยรอมีจ่าแล้วเนี่ยปาบยานะคนนี้มาอยู่ขายาแล้วคนนี้จ่ารอเลยอย่างนี้เธอมีเนี่ยรออย่างเนี่ยโคโลก็คนนี้มือพายฮอลเนี่ยจะได้บ่ชมอภิชมอรออยู่หมดดูแต่จนะคนนี้อยู่หายสิญญางานเนี่ยอยู่ดูโคโลเวลญาณามาอยู่เขาเลยญาณมีจ่าโคโลญาณามาอยู่เขาเลยญาณแล้วเลยเนี่ยเทียนะเทซ่าเจียนะมอนแต่คนเนี่ยรออยู่หุ่มมาเมื่อรู้แล้วขอเนี่ยมาอยู่ข้างยาขอจอแล้วรอเนี่ยจะไม่เนี่ยรอเนี่ยเฮอนะขอนี่เธอเนี่ยอยู่ดูมารอมีจ่าหุ่มมาเทเศร้ามาอยู่มือพายอายองมาบิสุสาเลพายรอชอบมาบิสุสาเลพายอยู่มือพายจะหอดเราเนี่ยเดแล้วตัวก็งานเทเยเนี่ยเดน่าเธอแต่มาเงยเนี่ยรอหมอเลยนะขอเนี่ยเทียนาก็เนื้อจีอย่างนี้จางานเนี่ยนี้น่าที่ปวนาอยู่ฮะเนี่ยอาชอนเนี่ยชอหาคนนี้มายะแล้วเนี่ยเธอมีเนี่ยกันยานะอยู่หายาเนี่ยรู้อยู่หาชอยุ่งเจียวปาโจเดินเนี่ยรู้และอายามยานาเราต้องเอาปาเนี่ยชออีเจเนี่ยอยู่หาที่อาแต่1 2 3มายาสาพายแล้วงานเนี่ยนี่นั่น1 2 3มายาสานะคนนี้อุจจาระอยู่เล่นเนี่ยนะคนนี้แหละยังเหมือนอยู่ขายงานใน1 2 3เจมายามีเนี่ยร้อยเยี่ยวคนละจังเจเดที่อันนั้นนะขอนี้ร้อยเนี่ยเธอมาอยู่คามินะรออยู่หันนึงมาซาลาเนี่ยก็ดูนะขอนี้สมบูรณ์มาเกลือโลบางเงินนะขอเนี่ยเพชรยังถอดเดินนะเพชรดอกทั่วโลไอ้ยันนี้คาลิยาเดินนะขอเนี่ยกุหลาบซาโลแล้วร้อยเนี่ยบางเงินนะขอนี้ที่อันนั้นต่อชาโลอยู่หันเนี่ยนะหาหมอเจแล้วอาจจะมาพังคาเนี่ยร้อยยาแล้วแต่พอเนี่ยนะหาเนี่ยอยู่ขาวโลคนละจังขอเนี่ยอยู่มือเมเจร้อยไปอยู่คาเลเนี่ยหัวปาเดและงานเทียเนี่ยเดที่มีในเหตุการณ์เนี่ยเกิดหลายเหตุต่อหลุดนะขอเนี่ยอย่างนี้อบชมอภิชมอแต่มังเงมาอยู่คาเลเดอยู่คาเลยอสาเดอยู่คายอสาเดแล้วคนละจังหอเดและธุรกิจงานเทียเนี่ยขอเนี่ยคนละอย่างเราจังจีเนี่ยไอ้ยามไอ้จีเจเนี่ยพระจังจีขอเนี่ยมามือดาราเนี่ยเลยเหือและเหือกาเตียงก็เลี้ยวเราหน้านัวรออย่างเงี้ยเธอหมอจกาอินเนี่ยนาก็ยังกูขออิงอาเจมอเนี่ยไงชอขออิงอาเจเนี่ยมันเงินนาลอยเนี่ยอยู่หามาดูเดลาญาเจเดเนี่ยเดขอนี้ที่นาลอยเนี่ยเธอเนี่ยอบชมอภิชมอมอเลียนะขอเนี่ยที่นาล้ออุจิยนาลีซุมลาละโลละยาอยู่เกิดนะขอเนี่ยที่นาล้อทุลานะขอเนี่ยราคาเช่นอกจากนี้จอนยังไม่เจแล้วอายโฮโลเปียง่ายเนี่ยที่อันนั้นในดิซุมลาลาก็แต่อยู่เคยขอนี้ยอโลแล้วยังงานในนี้เดเนี่ยเดที่มีในเฮนะขอนี้รอนี้ยาสิญญาเนี่ยเยอะๆฮะชอเชื่อขอเนี่ยเยอะๆฮะเยอะๆเนี่ยยังมือสุดท้ายแล้วไปอยู่ขายาผ่านยาเลยแล้วรอจอนยาผายและจะกะกะด่าเนี่ยในบิสิบิกาเลยเดเนี่ยเดเฮกาหนาวเนี่ยรอเนี่ยเธอกะขาทั้งผ้ากะชาเกิดต่อชาทิบยุ่มแล้วพนาหัดดามาหยีเนียว炒菜，干年年的年年，爱吃烧的吃吃，当地别来思念，爱护十里多。
东北草，阿佩老鸡东北草，卡汤扒好东北草，广场堆堆东北草，前来挤挤东北草，堂弟背了是你，嘿东北草。ยุมหกาพอในบินาหาดาเฮนาขอเนี่ยคัดทั้งผ้ากาชาเกอดอชาลอเยเนียวจะได้หาบยอดูเดโยหานาลูเอลอเยเนียวก็จะนาปาลาเนี่ยนะหาล่าอาเยนี่โยหานาลูเอลดูธรรมะเดที่คนเราจะได้มาเยเนี่ยอินางอามาโดมาจ้องอาล่าเยเนียวอายาจันทันปิจามิเนยนนาลูทอนจุล่าลูเอลเธอเนี่ยทอนจุนยาแม่เดเยเนียวเดก็เนี่ยน่าเดืออาคาดอดาเฮลอพอในบินาหาดาเนี่ยอยู่นาลูกาเบียก็ดูเดเยเนียวที่ขอร้อยนะหาตามาเยเนียวนอยาเลตัดดูนอนามิเชยาอาชอจัวนอชาเลตัดดูนอนามิเชยชาอาชอจัวยาหอชาหอยงุยชัวมอดูจอซาดูนากะเมมอดูจอซาดูนามาจาหอนี่อาจิหอมยานยาเมมอดูจอซามาดูนาอาจิพะจาหอนี่จิชุยงเยเมดียูฮาเดคเดโกกะชันดูนาทิปูนายูฮาจิวะชะกะลาเซมีย在妈咪前日天呢，ที่หัวส่งยากูเชียงอันนั้นยี่เลยน่าเดชาลาน่าหล่อๆกูผิวชาที่อยู่นี่ขนาดนั้นอุ้งเงี้ยยูฮาคำเมยูฮาจีมังเดียนยังช่างอ่ะยูนี่นี่วันเงี้ยอาดามาดอมันน่าหานี่สมบูรณ์มือมาจ่อมินเนี่ยว่าช่างเสียมียงยูฮามอดูช่างหนึ่งช่างหนึ่งยูฮาจังยูมือบิจอคังอ่ะและเหนือเสียมีดีอาหูอาดามาพิอาบอที่กันน่ะอาลิโออาบูสัมบูจอมันจอหัวงาจอมันจอหัวนี่สัมภามาเกยงาและเอเมคนนี้ยุงกุลานาชันนิฮงเนี่ยโคลุมังงาสัมบูมันยานาโยฮากามาโยฮาจิมาชันตองยาโยฮากะก็โยฮาจิมาชันขานยังาคนนี้เนี่ยอายุนี้เมนูบามาเดออาดูมาขลาเดต้องตาเดเลมาเบต้าอาชอจีต้องตาเดเมอาดูมาขลาเดสัมภามาเกยมังงาอันที่มาจีกุญแจแต่คนมีเนี่ยคือตาหน้าอันที่มาจ่าอันที่มาพายมัง
要么么安奶奶上步，要么么比较看的。上爬上马个人忙个上步嘛伢呐，有下干嘛有下子嘛强当伢，有下个高有下子嘛讲路样个的，哎呀你没弄把马头，有下那路来接呢，啊的马扎上步比较开哟。马的康强里面，拉的几脚，一的几脚，啊拿的几脚，哎可你干嘛会当人能呐？有下个强当没？老李的么屋里面，打拉的几脚，一卡的几脚。屋内抢的几脚，哎，可能你小白天呢，有下老李太安呢，亚拉没，好接体接脚里面，密码车讲错啊，好接体接的就打烂样啊，哎，可能好接体接就打你，好接会我呢，错啊会换可以没？你很会打那，嘛可以好接嘛样啊，错啊体质啦会，俺们你上爬上马铺嘞，俺们你错下铺嘞。gà会面的教，我会面的教，哎好呢，gà可以没？可以面嘞，嘛怕么嘞可以问啊？你小朋有么嘞？我面不怕么伊嘞可以了的。错下我呢，沙拉嘛可以，沙拉我呢，你妈妈可以，哎呀，这个叫的啊。后面呢，最难的呢，有么个gà会，有么个拉萨，可以呢那提下，你妈拉会，你他呢弄不呢就那个没得，哎呀，你没弄嘛都。错下当然嘢同埋鐵沙塔卡，鐵沙卡那啊全部那行啊，鐵沙卡嘛咧個度家門啊，喏啊咋咋咧能起啲嘢可呢，喏嘢都會產啊，啊全對面呢那下錯下咗咩？喏你睇咧唱同埋睇那塔踢科，喏踢科那個撇個啦，客家字鋪咧那起河嘛唔去啊，喏有攞咧睇咧唱可呢，提波個意的咩？ada mana loli ni kan mengena loli ne ada mata bini kan ada mana loli ziu mengena loli ne ada mazi tapi ju deh hana aji ga ko ho ma phu ho hwa shabyu ma lo la ga ko ti de phu na ti de shabyu lo la me cho ha ti ga amya ni ga ko phu ho mo ho ne un ho ne phi ho sha ho ne hu la meng la sin ya la ma si a pia bo a da ma a ye ni cho cho men nung ada mang tipu hon nenya ho, cepu mahon nenya, cepu hon nenya ho, yapu mahon nenya, yapu hon nenya ho, tizi mahon nenya. Homine, ada ma yoha malakong na, no rosi ne asuang bihole. Ayo ni menu bama, inana nu pangwa dira mine nu pangya le ne nu pangwa ye de. Nu pangwa ko jomyo hele ti de nu duanya le menu bama jane monya. Acho piushi ajo jahone miju taji de. à cho phía sau à cho họ nói rằng nghe thì mới bị này mà bị rồi à cho chúng à cho mưa thảo mình chưa thấy gì à cho chúng à cho mưa thảo này nó rằng nghe thì lo bị này mà bị rồi hồi đó à cho lo lia cho mưa thay lúa này mình chưa thấy gì đấy à cho lo lia cho mưa thay lúa nó cho cái thì cái rằng nghe bị này mà bị nữa hồi đó à cho mít đó cho mưa mò lúa này mình chưa thấy gì đấy à cho mít đó hồi nó mà ổn liền yo ha la chu yo ha le je na yo ha ge mo ji chu ba ge de me nga nui jang cho a nga zo shon ne ma lo a nga ma zo shon ne ho a yo hui nga jiao me nga ma nui jang cho na nga zo shon ne ma lo a nga zo shon ne ho a yo hui nga ma jiao bu mo cho ha no ma mo na no yo mo ne a ji lo la no phu ba shi mu bi ko ne nó ở dưới chân cửa này họ nì, ở dưới hơi nó đổ thì đổ mà ép củ na, nó ở dưới đổ này, ở dưới gần đất suy là, nó mỏ cho hà, nó mà mỏ na, thì bố đẻ, thì đổ đẻ anh này,你说赔了他đổ, 你说赔了đổ na, 你mang nghe na nghe phải cho dễ là, thì bố đẻ你在你来anh này呢，就会干怎么的，cho hà thằng mày thì hết được bao, 你妈thằng mày thì hết được phá la nhà. ada maka sinya hui ji chu thai du ai ada mana kha ga hu ji ni ji chu ni ma manga cho ayo de de to mai tha na thala ma mi chi a ka gu ne ga jong a no ho ne nga ho ne hui ga kha cho a ka cho a to mai thia thi ga a yu ni ga lu thia ma sinya deแต่นะคนนี้เดียขาดดาแล้วนิ่มสอยกาขัดตั้งผ้าอันนึงเหรอคุยเนี่ยพอในบินหาดามาเดยเนี่ยเดยฮกานาเนี่ยหรอดชาขัดทั้งผ้ากาชาเกิดทิบยุ่มแลพนักหาดามาเนี่ยหรออดกาโจในชาดชางาเดที่คนร้อยนะฮะเบียดมา
唱他歌拉嗦，咪咪悠悠表个起来，都做不好无度他妈。他们去东茶淘宝，茶嘟嘟哎，干年年嘛，干年年木嘛，有可啦。เธอนะขอนี่อินหัวร้อยนะเหมือนนะฉลาร้อยแล้วเขาตั้งผ้านะฉลาร้อยนิ้วสอนนะขอเนี่ยเขาตั้งผ้าก็ยังอย่าบิ้มเพราะเนี่ยบินหาดามาเดเธอก็เธอขอนี่ที่บิ้มแล้วลอยเงี้ยวยานะหาเบียวด้วยเงี้ยวเฮก็เนี่ยนะลอยเงี้ยวไอ้ยามเขาจะเล่าเฮเย่ช่ากาแล้วเพราะเนี่ยบินหาดากันมาเดเงี้ยวเดนิ้วสอนก็เพราะเนี่ยบินหาดาเฮนะขอเนี่ยอโดไอ้ยาละบึกูเนี่ยช่าลอยเงี้ยวแม่จ่อขันเนี่ยแม่เงี้ยวล้อบินหาดาเนี่ยไอ้ยามเจียนะขอเนี่ยก็อิมาเดยงานเราเลยมันจะสอดด้วยละคือจอดาเราเดยเนี่ยขนุนจิร้อนนาลีวัวร้านในเชลังเกินที่ขอร้อยงานแน่อายเชื่อเหมือนในพระทอนจุลมาเดก็อิมาเดอดูทอมาดูบังที่พูมาต้องการชะลอเยอะด้วยมาตากอาดูบังสอญาพูงเงชะลอเยอะกุสอญาดูอาเงลมเดAdi hanya made lo ade bami hanya made chomuji che hanya mapu le au me
啊，对吧？么子你所以那小么子去铺你说天气啊，然后啊，对错过就几老啊，把手当忙个龙家的。我的错过啊，我就几老把手当忙个路哎，小么。可能才有送拖个路，我就送拖那个阿杜呀卡提个车，那老样我路在车啊，大忙个米呀的。阿杜错过啊，我就送。哎，阿爹忙个路哎，阿弟头个就个路，小爸忙个苗，不离个山你记在，莫离个山里路你们啊，当就啊忙个人家的。你妈就讲这我们的这个啊，就讲这从妈这老多，然后我们。做家的提的啊，皮老太太两个妈妈老的，哇，皮老太太有两个妈是。马吉个阿弟两个呀么呀么啊，哎，这就两个呀么阿弟天气两个那是，个阿从那个班呢小那子啊从莫考班呢小那啊，大里个伢喏啊，朝罗嘛莫米样提罗啊，这里个伢的。朝罗嘛莫哦米样。提罗干个喏伊，伢罗个把嘛莫拉着。那就是俺们去了妈妈都家，起夜拖着都起的啊，都把门子牛弄个的。哇！做着我的，记得在那时间嘞忙啊去，哎，马这里那同一米都当忙哎。忙个里呢，有得个做一米呀空，忙里
你啊，有的嘛怕你么，少的嘛接了你么。做嘛要个啊，我个嘞。马些里尼呀，没弄通了吧多哎，阿多路哎，阿没弄哎啦吧，阿罗路哎诺啊，养着从提的刚哎么哦。下马用过呀，伢来弄啊！米拉用过哎呀，伢来米记得了用过哎，啊你拉伢来么？啊没弄通了。巴多啊，米拉高米，乔龙从来以来的，米记得了啊，哦高米，乔龙来了。一弄马子看着我们的，这来马子看着我们，不弄个把马达看他，我们带下来米亚的。一弄马子看着不干的，这来马子看着不弄个把马达看他，我不干么。马车有票，马伢有车啊！我哈马是拉都有在哪里的？哇！马伢很有的，有毛哪里我们？诺啊，我开的马是拉都有在我来的，下马前面呀，瞧瞧我们的，你那前面瞧瞧，你路啊门表面瞧表哎。说表个鸟们，咱们那前面瞧瞧忙那的。สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับชลธรจัญญาครับนายกรัฐมนตรีอวยพรปีใหม่คนไทยใช้ช่วงวันหยุดยาวเติมพลังใจเฉลิมฉลองอย่างไม่ประมาทอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับขอเดชะพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองชาติประชาไทยพ้นภัยผองสันติสุขร่มเย็นเป็นเมืองทองร่วมฉลองปีใหม่
เชิดชัยโยด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะวันไหนเทศกาลอะไรเราอยากให้คุณมีความสุขกับการเดินทางอย่างปลอดภัยแค่เคารพกฎจราจรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดดื่มไม่ขับโทรไม่ขับสวมหมวกนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยและมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเมื่อปีเก่ากำลังจะผ่านไปและปีใหม่กำลังจะเข้ามาให้ทุกความเหนื่อยล้ากลายเป็นพลังให้ทุกความหวังกลายเป็นความจริงเริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้มความสุขและกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างสวัสดีปีใหม่อยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณและคนที่คุณรักพี่ครับเกมนี้บอกว่าแค่ลง10 บาทก็ได้แล้ว ผมจะกดแล้วนะเดี๋ยวก่อนเกมแบบนี้หลอกเด็กนะผมแค่7 ขวบจะโดน